เมื่อกี้คืออะไรอ่ะงงอ่ะเขาคือใครตกใจอ่ะไว้เหรอเดี๋ยวนะกำลังจะชวนพี่เตแต่หาวิธีไม่เจอ co-host quick invite อันนี้เหรออันนี้เจอละแล้วทำไมมันขึ้นเป็นช่องอย่างเงี้ยพี่เตทำไมมันขึ้นเป็นช่องเงี้ยเขาไม่เป็นเหมือนกันอะทำไมอันนี้คืออะไรอะมันสามารถอีไว้ได้อีก9 คนอีก8 คนเหรอแล้วปกติมันจะขึ้นเป็นแค่2 ช่องวะที่ใช้น่ามานานมากแต่แบบไม่เรียนน่ารู้อะไรเลยจะไม่มีเกี่ยวกับ อะไรวะ TikTok นี่ไงได้ละเห็นหน้าละ อะไรอ่ะงงอ่ะอะไรวะรู้นะสวัสดีครับต้องให้พี่เตขึ้นไลฟ์ของตัวเองก่อนครับทำยังไงอ่ะไม่เข้าใจลืมอ่ะเอ้ยพ่อลูกโลเทคอะไรล่ะนี่เทพแห่งวงการไอทีแค่ไม่เก่งติ๊กอย่าตอก ดูถูกใช่พวกฉันเป็นซัมซุงนะ พวกฉันไม่ธรรม อดาย่าสบประมาทอืมแล้วคือจะปิดอีที่เหลือ8 ช่องนี้ยังไงนะเดี๋ยวขอกันออกไปอย่างนี้เหรอออกไปออกไปทำไงอ่ะใครก็ได้ช่วยด้วยอย่ามัวแต่ขำปกติคือ2 ต่อได้ไหม Open Camera นะครับไหนวะเตตะวันกดไลฟ์ของช่องตัวเองก่อนอ๋ออ๋อเหรอคือพี่เตเราคือต้องต้องไลฟ์ของช่องตัวเองก่อนเหรออ๋อเหรอเราก็ค่อยรวมพลังกันเราค่อยโจเกรสแบงค์ละเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหมถูกไหม ทุกคนตอบหน่อยพี่เตไปแยกไลฟ์ของตัวเองก่อนแล้วค่อยจอยไลฟ์ด้วยกันใช่มีคนอันนี้บอกเหมือนกันแต่ว่าแล้วคือพอแล้ไลฟ์วจอยยังไงจอยยังไง คำถาม เร็วจะได้ออกทีเดียวเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเข้ามาถามอีกยังไงนะทุกคนตั้งใจนะพอเตไลฟ์ของตัวเองเสร็จปุ๊บแล้วไงต่อแล้วดึงมาไลฟ์ที่ ดึงยังไงดึงเงี้ยเหรอดึงยังไง อันนี้ไอ้ตึงแล้วอันนี่เริ่มเกินเบอร์ดึงแล้วนะโอเคต้องเปิดไลน์ด้วยแล้วค่อยมาเจอกันโอเคเอาใหม่เดี๋ยวจะลองออกไปใหม่โอเคนะครับ งั้นเอาใหม่เอาใหม่จะมีกดเชิญพี่เตไลฟ์ด้วยรีฟันกันในปุ่มตั้งค่าในกลุ่มตั้งค่าตั้งค่าหรือ ตั้งค่า ตั้งครับนะตั้งครับตั้งค่าตั้งค่าคือตรงไหนอะตรงปุ่มฟันเฟืองเหรอไม่เฉยมากเรียกปุ่มฟันเฟืองโอเคงั้นเดี๋ยวออกไปก่อนนะไปไลฟ์ของตัวเองก่อนโอเคแล้วผมต้องปิดด้วยไหมหรือไม่ต้องไม่ต้องนะแล้วไงต่อนี่เจอละ friends แล้วก็ invite คอนเทกโหพวกเราเก่งอ่ะเอ้ยสกายเป็นไงล่ะกดชวนมาไงอ่ะกด invite มันมี friend ออนไลน์แล้วก็กด invite ไปโอเคได้ละเอ้ยคิดถึงเราเก่งอ่ะไม่เจอกันเหมือนกันเนี่ยกันนานเลยพี่เต
ลองทำดูสิแต่นี่คือวันนี้ไปส่งรูปจากสกายมาแล้วจากการหลังจากที่ไม่มีรูปลงเพราะว่ามือถือพังแล้วก็ใช้มือถือสกายถ่ายประมาณหลังๆคือใช้แต่มือถือสกายถ่ายใช่แล้วครับแล้วพอจะส่งก็ส่งไม่ได้เพราะว่าไม่มีมือถือแล้วพอซ่อมมือถือเสร็จแล้วก็เนี่ยต้องนัดมาส่งเพราะว่ามันเยอะมากมันกี่กิกนะแต่ขนาดแค่เซตวันเดียวอ่ะใช่วันเดียว2-3กี่กิกกิกอะ3 กิกใช่ได้วันเดียวประมาณ600 กว่ารูป ใช่วันนี้แต่เป็นก็เลยนัดกันไปยิมแต่ว่าไม่ต้องคาดหวังว่ารูปจะเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นที่เดิมที่เดียวแต่แค่หลายๆหน้าเฉยใช่คือพี่เตเอากล้องไปเยอะมากอะมีกล้องใหญ่กล้องฟิล์มโทรศัพท์ครบเซตอะคือแบบพี่เตคือแบบมือพลวันอะมีมือพลวันแบบเวลาถ่าย ๆ เอาใช่กล้องมือถือเกลียดกล้องเกลียดฟิล์มตัวเองที่มือเป็นเกลียดตัวเองที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายแบบมาค้นพบว่าสิ่งที่ถ่ายเยอะที่สุดก็คือมือถือใช่แล้วขณะที่กล้องใหญ่ที่เอาไปอะถ่ายน้อยมากแต่กล้องใหญ่อ่ะ2 โลแล้วคือแต่หรือว่าตอนที่สกายบอกว่าเดี๋ยวค่อยตอนที่บอกว่าอยู่บนอูฐอ่ะแล้วแบบมันเอาจริงมันถือว่าขี่ง่ายเลยขี่ยากกว่าม้า อูดใช่ไหมอูดเหรออูดรู้สึกอันเนี้ยรู้สึกง่ายเพราะมันขี่เองอะไม่เออเป็นหไม่แต่อันมายถึงว่าเนี้ยรู้สึกมันมีคนยากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมือหนึ่งอ่ะพอถือของหลายอย่างอ่ะแล้วมันต้องอ๋อกล้องกล้องก็อยู่ที่คอใหญ่ๆ2 โลนั้นอ่ะแล้วก็แบบเหมือนมีกล้องอะไรอีกเยอะแยะดิจิตอลกล้องฟิล์มแล้วแบบมันก็มือหนึ่งก็ต้องจับไอ้ตรงแฮนด์อูดอ่ะไอ้ที่มันอืมแล้วก็โอ้โหรู้สึกว่าการขี่อูดมันทรมานมากเพราะว่ากลัวตกกลัวกล้องตกกลัวตัวเองตกไปหมดโอ้อ่ะก็ว่าทำไมก่อนจะพี่เตดูเกรงเกรๆเพราะผมมีงดิเพราะว่าของมีเยอะกล้องอันเดียวมากแล้วแบบสุดท้ายก็เลยเหมือนแบบตอนที่อูดมันลงบันไดอ่ะที่มันจะมีทางลงที่มันจะยากๆหน่อยจะได้ว่าที่มันชอบอืมอืมเดินลงอ่ะ จำได้ ก็เลยต้องเอาแบบกล้องฟิล์มกล้องเล็กๆอะสอดเข้าไปในพรมข้างหลังโบสถ์อะที่มัน ที่เป็นรูอ่ะ ใช่ที่มันมีที่เป็นรูรูใส่เพราะว่าแบบถือไม่ไหวแล้วเพราะมืออะรู้สึกว่าต้องจับแฮนด์อูดแน่นๆอะแต่สุดท้ายกล้องไม่ตกที่อูดกล้องตกตอนจออ๋อไอ้ยกล้องกล้องไม่ตกกล้องมันตกตอน security ใช่ไหมเราแบบ ใช่ security ก็ที่เช็คอินเข้าไปเอาเลยเหลือเราจะเล่าตั้งแต่ไปอ่ะแรกเลยปะโอเคได้วันนี้มา recap ให้ทุกคนฟังดีกว่าเราจะรีแคปได้ทริปอียิปต์กี่วันกี่คืนครับคุณไกด์เอ่อ7 วันเอ้ย7 คืนเอ้ยแปดเจ็ด วันปะ8 วัน 5 คืนรวมเครื่องบิน5 คืนแต่ว่าแบบมันแบบวันเดินทางมันก็เสียไปแล้วประมาณ2 วันถูกปะเพราะใช่ครับว่าเราบินแบบมีต่อไฟกันด้วยอ่ะความสนุกเนี่ยมันที่จริงกับอันหนังเนี่ยเป็นหนังที่จุดพีคมันเริ่มตั้งแต่ตอนเปิดเรื่องเลยเหมือนฟิลหนังฝรั่งเริ่มต้นหนังเดี๋ยวฝรั่งเกรินกันจุดพีคไออ๋ออีเกินก่อนคือเราไปอียิปต์เนี่ยเราไปคือเราไปอะไรนะปากจะเกิดว่าไออียิปต์มันคือแบบประเทศที่เราสองคนแบบอยากไปมากแต่ว่าเป็นประเทศที่หาคนร่วมทริปไปด้วยยากมากเราจะเฉลยไหมมาว่าคนกที่ตอนแรกจะไปเราจะเฉลยดีไหมว่าคนที่ตอนแรกจะไปแล้วไปทำวีซ่าแล้วเราไม่ผ่านคือใครๆได้ได้ไหมเฉลยได้แหละเฉลยได้ปะไม่รู้อ่ะรู้สึกได้ปะ ได้ปะงั้นเดี๋ยวพี่เฉยเดี๋ยวขอไปถามคนนั้นก่อนบอกได้ไหมแต่ว่าให้ใบว่าก็เป็นเด็กเจมทีวีคนหนึงเนี่ยแหละที่เป็นน้องเป็นเป็นรุ่นน้องพรุ่วกเรานน้องพี่เตแต่ว่าอ่าแต่ว่ามีความก็คือคนที่สนใจส่วนใหญ่จะเป็นคนสายเนิร์ดหมดเลยเนอะหมายถึงว่าสายแบบสายที่แบบอืมฟิลเนี่ยแล้วอีกเฮ้ยแล้วน่าแปลกอย่างหนึงก็คือในความสายเนิร์ดนี้มาจากโรงเรียนเดียวกันหมดเลยปะ อ้าวใช่เอาเขาตัดช้อยไปได้เยอะแล้วนะ แต่ว่าแต่ว่าเขามันแบบมันรีควายเรื่องวีซ่าแบบประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ยก็เลยแบบไม่ได้อืก็เลยมอดไปเลยใช่แต่ว่ามีคนอยากไปไหนดูซิเยอะนะในค่ายอ่ะมีคนคอมเมนต์อุ้ยมีคนคอมเมนต์มีคนคอมเมนต์มาแล้วถูกไหมคอมเมนต์ถูกชื่อไหม บอกไม่ได้หรอกงั้นเราจะไม่บอกโอเคว่าถูกหรือไม่ถูกแต่โอเค ว่ามีคนคอมเมนต์มาแล้วไม่ส่วนนานี้อ่ะคงแบบมันไม่ใช่สไตล์นานี้ป่ะคือนานี้ไม่ใช่สายแบบตากตะกรรมเหมือนพวกเราป่ะในนี้เหรอในนี้ก็อาจนั่นนี่ชอบอาจที่เย็นป่ะอาจจะได้ในนี้ชอบที่เย็นจะไม่ชอบอากาศร้อนมันแพ้ง่ายแบบอ๋อเดี๋ยวหน้าใช่แล้วหน้านู่นแล้วโอ้นี่นั่นงั้นขอแบบนี้เลยถ้าสูตรแพ้ง่ายอ่ะไปเนี่ยอาจจะแบบลำบากนิดนึงเพราะว่าที่เนี่ยฝุ่นเยอะมากถามสายคือไปวันแรกอะลงเครื่องอะใช่240 กว่าฝุ่นแล้วคือฝุ่นสีม่วงทุกวันแบบใช่ครับ PM คือติดอันดับ3มั้งถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นอ่ะใช่ก็อันดับคือดูในสามของโลของโลกแล้วกติดใช่ก็เลยเราก็มาเนี่ยแหละ มาเซอร์เวย์ก่อนนะเผื่อคราวหน้าใครอยากมาด้วยเนาะแต่อีก10 ปีเดี๋ยวค่อยไปใหม่นะใช่เราคุยกันแล้วว่าถ้าสูจะมาใหม่ต้องอย่างต่ำ10 ปีเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันเหนื่อยมากอ่ะ
ก็คือตอนแรกก็คือ ก็พอจากสมาชิกที่ตอนแรกเหมือนจะมีสัก6 คนก็เลยเหลือ4 คนแทนอะไรเงี้ยพอเหลือใช่4 คนแทนก็ขาแต่ขาตอนที่ไปอะเราไปกัน2 คนเนอะแต่ตอนบินอ่ะใช่ปะใช่ครับเราไปสองแล้วก็ สกายอ๋อแต่ยังเด็กอยู่ความเศร้าไอ้ความเศร้าอ่ะเล่าไม่ตั้งแต่เริ่มความเศร้าก็นี่ตั้งแต่เดินทางจากบ้านไปอ่ะนี่เพคือราะว่านี่วันนั้นคือวันที่คือปีแรกที่31ใช่ไหมใช่ แล้วแบบมันเราควรจะอยู่สักที่แล้วเขาดาวน์ดูผู้สวยๆอยู่แต่เนี่ยเราต้องดูผู้ที่จุดอยู่บนทางแบอืบมบนรถที่แบบบนทางด่วนอะใช่ปะสกายก็อยู่บนรถใช่ป่ะตอนนั้นอยู่บนรถคือไฟล์ประมาณแบบตีสองกว่าเพราะฉะนั้นเราควรไปถึงแอร์พอร์ตประมาณแบบเที่ยงคืนอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็ใช่แล้วมันเป็นเวต้องออกอ่ะลาคาบเกี่ยวอะมันก็คือแบบมันก็นี่คือจอดดูแบบจอดดูพลุอยู่บนทางด่วนทางด่วนเนาะของสกายใช่ของเขาดาวกับพี่ติ้งของผมก็คือแบบน่าจะอยู่บนสะพานอ่ะแล้วก็ขับรถผ่านแล้วก็เห็นแล้วก็อุ้ยสวยจังคือแบบปกติไปสวดมนต์ข้ามปีพี่เตมีหนวดด้วยเขากลับจากอียิปต์ไม่ค่อยได้โกนเลย อื้อหือนั่นแหละเนี่ยแล้วก็เลยก็คือตั้งแต่วันขาไปก็เลยรู้สึกว่าแบบแต่รู้สึกแปลกๆว่าสกายรู้สึกแปลกๆว่าตอนที่จะบอกว่ารู้สึกแบบรู้สึกแปลกๆตอนที่พอเขาดาวน์แล้วเราอยู่ในรถมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก่อนอ่ะมันแบบงงๆอ่ะงงๆชีวิตว่าทำอะไรอยู่แล้วก็พอไปถึงสนามบินอ่ะก็คนน้อยๆว่าสนามบินก็แบบโล่งๆอ่ะเพราะว่าช่วงที่แบบเที่ยงคืนตี 1ที่เขาดาวน์มันไม่ค่อยมีใครอยู่ที่สนามบินกันอ่ะใช่ก็คิดว่าไฟล์คงแบบไม่มีใครเขาอยากแบบว่าเขาดาวน์บนเครื่องบินหรอกมั้งเขาก็คงไม่ค่อยเลือกไฟล์นี้ใช่ก็เลยอืมเนี่ยแหละแล้วก็นั่งเครื่องไปแต่ว่าเนี่ยพอจุดพีคก็อยู่ที่เรานั่งเครื่องไฟแรกเราไปลงที่ไหนนะสเรากายไปโดฮาบอกจำได้เราไปลงโดฮาเพราะว่าจะทรานสิตไปต่อที่ไคโร เราใช่เราไปลงโดฮาซึ่ง ความแย่ความแย่บังเกิดตั้งแต่ยังไม่ถึงอียิปต์จุดพีคก็คือแต่ตอนแรกตั้งแต่แรกเราแยกทางก่อนเพราะสกายสกายสกายเป็นคนประหยัดแล้วก็เป็นคนเจนซีที่ยังมีหลังที่แข็งแรงอยู่ก็เลยนั่งอีโคนี่แบบว่าเป็นคนแก่ก็เลยยอมเสียเงินนั่งบิสเนสแล้วก็เป็นซีนที่บอกว่าเดินแยกทางกันแล้วก็แบบเราก็ ใช่ เราก็แบไม่บบายบายบ๊ายบายเดี๋ยวอีกอะไรบายนะบายเดี๋ยวอีก7 ชั่วโมงหรือเดี๋ยว3 ชั่วโมเดี๋ยวเจ็งนะดชั่วโมงเจอีกเจ็ดอกันใช่ชั่วโมงป่ะเจอกันนะ7 ชั่วโมงใช่แล้ใช่วพอ7 ชั่วโมงใช่ไหมไปเจอกันใช่ไหมนี่ก็คือแบบขนของอะไรไปเรียบร้อยพอ7 ชั่วโมงเจอกันลงมาเจอกันแล้วก็เดินแบบรอที่ไหนโดฮาใช่ป่ะเดินโดฮาอยู่แล้วก็เดินเล่นเดินแบบเหมือนแบบอยู่ดิวตี้ฟรีที่นั่นกันประมาณสักพักเดินนิ้วฟรีสักพักซ่าก็ถามว่าพี่อะไรนะถามพี่ได้เอากล้องมากี่ตัวปะ พี่เตเอากล้องมากี่ตัวเราแบบกำลังจะตอบว่าเอามากี่ตัวแล้วเหมือนแบบสมองก็คิดขึ้นมาได้ว่ากล้องอยู่ไหนแล้วอืม แบบว่าคือกล้องเตทั้งหมดอะอยู่ในกระเป๋า carry on ที่เป็นกระเป๋าแบบ carry on กระเป๋าเดินทางใบเล็กอะซึ่งใส่ไว้ในอะไรนะเขาเรียกไอ้ที่เก็บของข้างบนศีรษะ ที่เก็บของข้างบน passenger แล้วตอนลงมาไม่ได้เอาลงมาคือแบบ อืมคือตอนนั้นใจคือแบบ เออแบบมันแบบมันรู้เลยว่ากูตายแน่คือแบบแย่เลยอ่ะเพราะว่าแบบเพราะในนั้นคือกล้องแบบกล้องแพงมากเอาพูดจริงกล้องคือแพมูลค่างมากกล้องแบบเออกล้องไลกาตัวหนึ่งพร้อมเลนส์ไลกาตัวหนึ่งกล้องฟิล์มคอนแทคตัวหนึ่งแล้วกล้องลิโก้อันหนึ่งคือทั้งหมดอยู่ในนั้นหมดเลยแล้วก็ฟิล์มอีกประมาณแบบสิบกว่าม้วนคือใช่มันเป็นคลังสมบัติกล้องอ่ะซึ่งอยู่ในนั้นหมดเลยอ่ะแล้วประเด็นคือมันเป็น connect flight ซึ่งแบบหมายถึงว่าจริงๆเราลำนั้นมันไปไหนต่อนะสกายมันก็คงกลับกรุงเทพป่ะหรืออะไรอ่ะ คิดว่าไปต่อนะแต่ไม่รู้ไปประเทศอะไรต่อแล้วคือแบบเหมือนเอว่ามันไม่ใช่อถึง destination แล้วมันคือแบบมันเป็นระหว่างมันคือไปลืมไว้บนระหว่างทางอ่ะอืมอืมก็เลยแบบตอนแรกแล้วคือระยะเวลามันสักพักหนึ่งแล้วอะนึกคือคิดว่าเครื่องเขาน่าจะใช่ออกแล้วใช่ปะแต่สุดใช่ ท้ายก็คือเหมือนแบบนี่คือยังไม่บอกโลสกายกมากเลยนะตอนแรกอะแล้วคือแบบว่าคือตอนแรกอะเราลงอันหนึงแล้วก็เหมือนเราต้องนั่งรถต่อมาจากไอเนี้ยจากเครื่องบินอะมันไม่ใช่ลงงวงช้างแล้วขึ้นเกียรใช่ไม่ได้ลงติเลยอะวงช้างด้วยคือลงเครื่องบินแล้วก็นั่งรถต่อเข้ามาแล้วแบบมันเป็นสนามบินที่ใหญ่มากมันเป็นเหมือนฟีลแบบมันเป็นชุมทางอ่ะมันเป็นชุมทางที่ทุกคนมาต่อเครื่องที่นี่ป่ะมันก็เลยเป็นสนามบินใหญ่อืมๆแล้วก็แบบมันแบบเขาเรียกสนามบินมันใหญ่มากตรงดิวตี้ฟรีมันก็ใหญ่มากนึกออกปะแล้วแบบใช่ใช่พอลืมแล้วมันไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะถามใครไม่เอรู้จะอะไรเลยออ่ะแล้วพอเหมือนไปถามตรงอินฟอร์เมชันอะเขาบอกให้ไปอีกที่หนึ่งอะแล้วซึ่งแบบเกรดมันคือเกรดตรงกันข้ามอะคืออ๋เดิอนแล้วเดินอีกไม่แต่ตอนที่ไม่ถึงตอนสักทีตอนที่รู้ตัวแล้วอ่ะคือตอนที่กำลังจะขึ้นไฟล์อีกไฟล์หนึ่งแล้วถูกปะอีกแป๊บเดียวจะขึ้น ใช่กำลังเดินมา
ก็คือจากโดฮากำลังจะไปที่อียิปต์แล้วอ่ะคือเพิ่งรู้ตัวตอนนั้นแล้วก็ไม่รู้จะทำไงคือเครียดแล้วก็ไปต่อคิวจะถามอินฟอร์เมชันแล้วสักพักก็เลยเหมือนตัดสินใจไปถามที่เป็นคนอ่ะที่แบบฟแบบอนเดสข้างบนใช่ไหมฟอนเดสใช่แล้วก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวลองดูให้แล้วเขาก็ไปรีบไปเอาให้ซึ่งแบบก็เลยให้สกายอ่ะไปที่เกตก่อนแล้วไปบไปที่อกเขาว่าเกตก่อนให้รอหน่อยว่าแบบถึงเวลาถ่วงเวลาให้หน่อยว่าแบบจะรอกระเป๋าอะไรเงี้ยเออแต่ลืมบอกสกายอย่างหนึ่งอ่ะในใจตั้งแต่ตอนที่หายเลยนะคือเคยใช้ท่าไม้ตายใน2 ครั้งแล้วก็คือหมายถึงว่าเคยทำคิด หายอีกหลายรอบแล้วไม่เคยทำแบบเมื่อตอนแบบ6-7 ปีที่แล้วเคยทำกล้องไลกาหายในห้องน้ำห้างแล้วก็คิดแบบพอตั้งแต่ตอนหายอะแล้วก็เหมือนแบบไปติดต่ออินฟอร์เมชันทุกที่เขาก็แบบบอกไม่มีใครมาส่งคืนอะไรเงี้ยก็คิดในใจว่าแบบถ้าเจอจะเอาเงินไปบริจาคโรงพยาบาล10,000 บาทครับแล้วโอ้ก็กำลังจะออกจากห้างก็มีประกาศบอกว่ามีคนเก็บกล้องไลกานี่ได้กล้องได้เอให้มาเอาอก็เลยโอนเดี๋ยวนั้นเลยแต่ครั้งเนี้ยรู้สึกว่ามันแพงของมันแพงมากตอนที่พอหายอะก็จินตนาการใจว่า ถ้าได้คืนจะบริจาค20,000ทันทีครับจะบริจาคเงินสออืมงหมื่น เออ ก็เลยแบบซึ่งได้คืนจริงรับปีรับปีใหม่ก็เลยบริจาคมูลนิธิรามาไป20,000เลยเพราะว่าอ๋อเพราะเรียบร้อยไปว่าได้คืนแล้วใช่ไหมเรียบร้อยไปละเออดีมากถือว่าได้ทำบุญถือว่าทำบุญต้อนรับปีใหม่ก็เนี่ยก็สุดท้ายก็ทันแบบฉิวเฉียดมากคือแบบวิ่งไปที่ใช่เกตแต่จริงๆต้องขอบคุณพี่พนักงานคนนั้นนะที่ตรใช่งหน้าฟอนต์อ่ะคือเขาใช่เขาแบบถอดป้ายแล้วเหมือนแบบรีบวิ่งไปเลยอ่ะใช่เขาแบบคือแล้วคือเวลามันสั้นมากแล้วแสดงว่าเครื่องบินมันต้องอยู่ไม่ไกลจากนั้นมากป่ะเขาถึงไปเอาทันได้มันต้องโชคดีมากประมาณหนึ่งอ่ะไม่งั้นมันแบบเหมือนเขาน่าจะไม่มีทางนั่งรถกอล์ฟไปปะน่าจะแบบน่าจะนั่งรฟิถกอล์ฟลรีบๆนั่ใช่ งรถกอล์ฟไปใช่เออใช่ใช่น่ารักมากโหพี่คนนั้นเนี่ยก็เลยประเดิมด้วยการลืมกล้องแล้วก็อืมเนี่ยแหละแล้วเราก็ไปต่อไปถึงอียิปต์เลยใช่ป่ะใช่แล้วก็ไปถึงไคโรซึ่งไคใช่โรวันแรกเหถึงไคโรแล้วมือนจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเนาะถึงไคโรวันแรกเราไปพิพิธภัณฑ์กันปะใช่ไปเป็นไอเนี่ยไปไอสามเหลี่ยมที่คล้ายๆพีระมิดแต่ไม่ใช่พีระมิดอ๋ออะที่เป็นอนุสรณ์ไม่ตอนกำลังจะอะไรเนี่ยเข้าเมืองจำได้ปะที่เขาถามว่าเคอร์บูเวเคอร์บูอ๋อไอที่เหมือน security ใช่ป่ะที่ไม่ใช่ตมด้วยใช่แล้วเขาถามว่าคัมโฟเวแล้วก็คัมโฟแล้วก็เวแล้วผมยืนงงแล้วเป็นภาษาที่เหมือนเขาสำเนียงที่ฟังยากๆนิดนึงอ่ะเราก็ไม่รู้ใช่จะตอบอะไรแล้วเขาก็ไม่ให้ผ่านไม่ให้ไปสักทีอ่ะสุดท้ายพอฟังดีๆอะเขาถามว่า come from where come from where แต่คนดูดุด้วยเก็ตว่าเขาดูแบบไม่ให้ผ่านอะ อื come from ม where แล้วเราตอบไม่ได้อ่ะแต่ถ้าเป็นคนไทยที่จริงมันที่ถูกต้องมันคือ where you from ป่ะหรืออะไรอ่ะมันไม่ได้ where you from มากกว่าคือคำก็ come from where หรืออาจจะแบบหลักไวยากรณ์ไงหลักไวยากรณ์เขาอาจจะคล้ายๆประเทศไทยป่ะแบบถ้า come from where มาจากไหนเอ้าเหมือนประเทศไทยเลยใช่เหมือนประเทศไทยเลยเหมือนประเทศไทยเลยแล้วตอนหลังเราแพนิคกันมากที่เจอดุอะพอไปบินอีกไฟล์หนึ่งอะพอเขาถามอะถามอะไรไม่ใช่รู้โดเมสติกตอบไทยแลนด์ไว้ก่อนเลยกลัวเอกลัวโดนอดุก็เหมือนมาโดเมสติกกันแล้วแบบเข้ามาอย่างนี้เหมือนกันแล้วอยู่ดีเขาก็หรือว่าเขาพูดอะไรไม่รู้แบบฟังยูยากๆเหมือนกันใช่ปะ ใช่แบบยูอะไรวะยูยูแบบยูเลยวะ ไม่แล้วมันสกายโดแปลกๆอ่ะนมากแล้วสกายตอบไม่ได้ใช่ปะตอนนั้นอะใช่แบบไปเลยอ่ะแบบช็อกไปเลยอ่ะอยู่เฟรไหมอยู่เฟรอะไรเงี้ยอยู่เฟรอย่างเงี้ยใช่แล้วตอบไม่ได้แล้วที่จริงคือเขาถามว่าจะไปไหนปะตอนนั้นอะใช่น่าจะไปไหนแต่ไม่รู้อะไรตอบไทยแลนด์ไว้ก่อนเพราะไทยแลนด์ตกใจเพราะไทยแลนด์ อ๋อรู้ละเอพอหลังอจากที่พอเราถึงอียิปต์มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือพอเราถึงโรงแรมแล้วเราไปตรงพีระมิดปลอมไม่ใช่ปลอมเป็นแบบมันเป็นเหมือนพีระมิดแต่ไม่ใช่พีระมิดอะ ใช่เป็นอนุสรณ์สถาน something แล้วเราก็ไประลึกพิเลยพิธภัณฑ์นี่กันด้วยพิพิธภัณฑ์อะไรนะพิพิธภัณฑ์ที่มีฟาโรห์หลายๆองค์ที่มีแบบรวมอ่ะรวมรวมหลบศพฟาโรห์หลายๆมัมมี่หลายๆองค์ไว้ที่นั่นอะจำได้ปะพิพิธภัณฑ์มัจำได้มมี่อะที่เข้ามาแล้วมันมีเหมือนแบบว่าโชว์เป็นแบบจอจอที่ยิงแบบใช่สกรีนมาอันนั้นคือการประเดิมการเที่ยวครั้งแรกก็คือการเดินพิพิธภัณฑ์ซึ่งจะบอกว่าเป็นเหมือนแบบไม่เคยมีเพื่อนเดินที่เนิร์ดแบบในปกติที่แบบคนอื่นเขาจะแบบเดินดูแต่ว่านี่คือเราเดินแล้วก็ไปปะถามกันแต่นี่คือเราถามใช่กันทุกแบบอันนี้มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ยังไงทำไมอันนี้เป็นอย่างเอนี้ทำไมอกะโหลกนี่เขาจะหน้าวิเคราะห์ตาเป็นยังไงตอนนั้นเขาเป็นทำไมทรงไหน ผมยังดกกันอยู่เลยใช่ทำไมผมตอนแรกเรานึกว่าเป็นผมปลอมเลยทุกคนเพราะเราแบบใช่มัมมี่อ่ะมีผมเป็นยวงๆอ่ะแต่เขาบอกเป็นผมจริงอ่ะ
ทุกคนพอือมีความรู้ไหมมว่าผมที่เป็นเคราตินมันอยู่ได้นานขนาด2-3-4 พันปีเลยเหรอหรือว่าเป็นเพราะเขาแต่สิ่งอยู่ในหรือเป็นเพราะเขาอยู่ในใต้ดินเหรอโดนแบบpreserve ไว้จากในแบบในโรงที่มันไม่มีอากาศอะไรเงี้ยป่ะมันเลยไม่ถูกแบบออกซิเดชันอะไรอย่างงี้ป่ะช่วยทำมือหัวใจหน่อยนี่ครับโอเคใช่ซึ่งก็เลยทำให้ผมยังอยู่อะไรอย่างงี้เกี่ยวป่ะอันนี้ถามคนดูหรือถามผมนะเนี่ยถามคนดูเนี่ยนานมันได้อยู่แล้วเขาบอก ได้เหรอใช่แต่เราแบบเราสงสัยกันทุกเรื่องกันถามว่าอารยธรใช่รมอียิปต์เฮ้ยแล้วทำยังไงถึงจะมีอารยธรรมอะไรถึงปัจจัยอะไรถึงจะเรียกอะไรถึงคือเรียกคำว่าอารยธรรม define คืออะไรก็ถามกันไปเรื่อยๆคือเป็นการถามที่แบบเป็นการเดินไปทางที่สนุกดีเพราะไปเจอแบบคนประเภทเดียวกันที่แบบเป็นเขาเรียกว่าเจ้าหนูจำไหมคูณสองใช่ใช่แล้วที่เราถามกันได้ว่าเอ๊ะทำไมเขาตัวกันแบบคือเขาสูงไม่ได้เยอะเลยนะเขาสูงแค่แบบ160 ถึง 170ใช่ใช่แล้วแบบดูแบบไม่ สมัยนั้นสเราเลยไม่ร้างกันได้ยังไงรู้ว่าแบบแล้วเราอยากรู้ว่าออริจินของคนที่นั่นหน้าตาทรงประมาณไหนเนอะหมายถึงว่าเป็นแบบอืมลักษณะแต่ตอนหลังเราก็เริ่มได้คำตอบขึ้นเรื่อยๆว่าเป็นคนแบบก็จะเป็นทรงแบบเหมือนเขาอยู่อียิปต์มันอยู่ใกล้ๆจะเป็นทางข้างบนแอฟริกาที่จะติดเอเชียกับพวกแบบอะไรอย่างนั้นด้วยเขาก็เลยจะดูไม่ใช่แบบเหมือนพวกแบบแอฟริกาตรงข้างล่างมากๆอะไรน่าจะอาจจะคนละทรงแต่เขาจะเป็นผิวดำแดงเลยใช่ไหมที่เขาบอกอะผิวสีใช่ใช่ดำแดงครับใช่อ๋อแล้วก็เมคอ๋อ อัพเขาเมคอัพนั่นตลอดเลยใช่แต่อะไรนะ ตลกมากหนึ่งที่เราไปพิพิธภัณฑ์แรกกันจำได้ว่าสกายที่เขาห้ามถ่ายรูปมัมมี่เลยอ่ะโอ้โหแล้วจำได้แล้วมีคนแอบถ่ายรูปทุกคนมีคนแอบถ่ายรูปใช่แล้วแล้วทีเนี้ยก็มีคนไปฟ้องมั้งแล้วก็เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่มาจับแล้วเขาจับผิดคนมาจับพวกเราที่เราอืไม่ได้ทำอะไรมเลยเราไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะใช่แล้วเจ้าที่ก็เลยมาแล้วจับแล้วขอมาหาค้นอ่ะขอค้นโทรมาศัพท์จับแล้วมาค้นมือถือเราแล้วก็บอกว่าให้เปิดให้แบบเปิดรูปให้แบบอะไรอย่างเงี้ย last picture last picture หน่อยอะไรเงี้ยเราก็รีบแบบบริสุทธิ์ไงก็เลยรีบที่นี่ไงไม่ได้ถ่ายจริงๆอะไรเงี้ยแล้วสกายก็ถามว่าหรือว่าเราจะไปฟ้องเขาดีว่าคนไหนเป็นคนถ่ายเพราะเราอยู่ใช่กับคนที่ตอนที่เขาแอบถ่ายเราอยู่ด้วยจะได้ปะเราใช่เราอยู่ใช่กับเขาเออเรามีรางวัลนำจับไหมนะเรามีรางวัลนำจับป่ะเดี๋ยวไปแฉใช่มันโมโหแล้วโมโหแบบไม่ได้ทำอะไรเลยโทรศัพท์ก็ไม่ได้หยิบออกมามาจับผิดกูอีกกูเป็นแพ้นี่มาจับรับบาปเฉยเอๆใช่อเนี่ยแหละก็วันแรกเราก็เลยไปแค่มิวเซียมที่เดียวปะใช่มิวเซียมแล้วก็เอ่อพีระมิดสามเหลี่ยอ๋อมอะไรแบบนั้นนะรู้แล้วสกายจำได้แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งวันแรกอ่ะพอกลับมาถึงใช่ปะพระอาทิตย์มันตกดินสวยมากจำได้ปะที่อ๋อที่โรงแรม จำได้แล้วจำได้นี่คือความเรียกว่าเป็นความซวยแบบลูกโซ่ความซวยต่อเนื่องจากทรานสิต นี่ความทรมานเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวมีก็คือภาพประกอบเบื้องหลังอ่ะเดี๋ยวลงให้ดูเดี๋ยวลองให้ดูก็คือคือเพิ่งเห็นรูปที่สกายส่งมาที่แอบถ่ายมันน่าเกลียดมากเลยมันหน้าแบบมันดูไม่เอาอะไรแล้วมันเหนื่อยมันแบบมันเอท้ออมันอะไรหมดเลยคือแบบก็คือพอกลับมาถึงที่โรงแรมก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้จบวันละได้พักละอืมเห็นพระอาทิตย์ตกดินสวยมากอยากถ่ายรูปมากแต่กล้องที่บอกว่าอยู่ในกระเป๋าลักเกจนั่นใช่ปะกระเป๋าเดินทางใบเล็กอะพอกำลังจะเปิดออกมาปรากฏกระเป๋าล็อกเปิดไม่ได้เพราะเต้ไม่เคยตั้งรหัใช่ส กระเป๋านั้นมาก่อนแล้วเขาอ่ะเหมือนฟีลพอเขาเจอแบบมีคนไปเอาให้อ่ะเขาล็อกไว้ให้แล้วก็ตั้งรหัสให้เลยอ่ะคือเขาน่าจะหวังดีแหละใช่แล้วเขาตั้งรหัสเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้คือตอนแรกนึกว่าหรือเราตั้งเราลืมก็เลยเอารหัสที่เคยมีทั้งหมดในชีวิตมาก็เปิดไม่ได้ก็เลยคิดว่าเราจะทำไงดีตอนแรกจะทำลายถามสกายว่าเออทำไงได้บ้าใช่ใช่งก็เลยถามเราเอาจริงว่าเราพึ่ง ChatGPT เยอะมากเลยนะชิปเนี่ย Gemini ChatGPT แล้วพวกเนี้ยใช่ใช่ใช่ก็แต่ตอนแรกคือแบบเราลองทุกเลขนะที่เป็นแบบเบสิกเอาเขาตั้งรหัสเขาคงแบบตั้งรหัสที่แบบว่าเอ้ยศูนย์ทุกคนคงศูนย์แหละคิดได้999เอออะไรเงี้ยแล้วแบบเลขตองก็เลยล็อกเนี่ยกดหมดแต่สุดท้ายพอมันไม่ได้หมดสักเลขใช่ปะก็เลยใช้ท่าไม้ตายก็คือถ้าถ้าไม่ได้ฉลาดแต่พยายามแต่อดทน ใช่เลข คือถ้า มันมีทั้งหมดกี่ตัว3 ตัวไม่คือตอนแรกท่าที่ฉลาดคือท่าอะไรนะที่สกายที่เขาแนะนำมาที่บอกว่าให้ให้หมุอ๋อนไปแล้วมันจะมีเสียงคลิกคลิกคลิกอะไรแบบไปเสียงมันจะแตกต่างคือก็ไปเสิร์ชเสียงมาว่ามันจะมีแบบ NC อะไรไม่รู้อะชื่อไอตัวสมาร์ทล็อกอะเออใช่แล้วมันจะแบบมันจะมีเสียงเขาบอกว่าถ้าคลิกไปที่ถูกเลขมันจะมีแบบเหมือนความรู้สึกแปลกๆกว่าเลขอื่นอะไรเงี้ยให้ใช่ทำอย่างนั้นนะเจอ3 อันแล้วมันก็จะใช่ แต่ถ้าเป็นอีนิวมานิวจะทำท่านั้นแต่เราตอนแรกพอเราทำท่านั้นไม่ไหวแล้วรู้สึกว่ามันไม่แตกต่างกันมันเหมือนจะมีแตกต่างนะแต่มันแบบมันเปิดไม่ได้อะคือแบบแตกต่างแล้วไงต่อแบบ ใช่ก็ เลมันมีทั้งยงง3 วันๆก็เลยสุดท้ายก็เลยใช้ท่าไม้ตายก็คือ1 ถึง 999ป่ะใช่ท่าขยันถ้าไม่ตายคนขยันแต่ขยันแล้วก็คือผ่านด้วยนะหมายถึงว่าเราผ่านเลขที่
ที่ถูกต้องไปแล้วครั้งหนึ่งจำได้ปะ ใช่คือคือตอนแรกพี่เตแบบว่ากิฟอัพแล้วอะแบบตอนแรกพี่เตไปประมาณ90แล้วแบบโอ๊ยเดี๋ยวค่อยแล้วกันไปถ่ายพแล้วสระอาทิตย์กายก็มาต่อก่อนละ ทำต่อให้ ผมก็ทำต่อ แล้วสกายก็ แล้วทำต่อก็ถึง300กว่าป่ะ300-400ประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ยังไม่เจอพี่เตก็เลยมาทำต่อใช่ป่ะถึง999ใช่แล้วก็แล้วก็เชี่ยเลยวะเนี่ย999ไม่ได้อีกยังไม่ได้สรุปก็เลยมาวนต่ออีกทีก็คือเจอได้ที่เลขหนึ่งเลยนะ14914อะไรสักอย่าง148หซึ่นึ่งสี่แปงเป็นเลขที่แปลกดมากไม่ใช่ของเตแน่นอนเตไม่เคยมีเลขนี้ในชีวิตอ่ะนี่ไงใช่149 148ไม่รู้ทุกคนมีคนขอเลขจะไปซื้อหวย นี่คือยังไม่จบวันแรกเลยปะนี่ก็จบวันแรกที่แค่นี้ปะแล้วเราก็ทำอะไรต่อนะสกายแล้วก็นอนวันแล้วปะแรกวันนี้ก็นอนแล้วถ่ายพระอาทิตย์ลงไปกินข้าวใช่เออไม่มีไม่อะไรเลยนะแต่ความแปลกคือไอ้ carry on อ่ะพี่เตคือคนปกติอ่ะเวลาเขาได้คืนมาจากไอ้ตรงฟอนต์ที่เขาเอามาคืนให้แล้วอ่ะแบบเราควรเช็คของตั้งแต่ตอนนั้นเลยไงว่าเอ้ยของหายไปหรือเปล่าแบบไม่พี่เตคือแบบแต่ว่าอันเนี้ย เพิ่งกลับมาเช็คไม่แต่อันนี้ที่ไม่ได้เช็คเพราะว่ามันต้องมีแบบชะนักอย่างหนึงคือมันต้องรีบเพราะมันคือเลยเวลาบอร์ดแล้วอะแล้วที่สกายบอกไปอ๋อรอให้อยู่ก็เลยวิ่งพอได้มาก็ขอบคุณแล้วก็วิ่งเลยอะวิ่งไปที่เกตกลัวตกไฟล์จากโดฮาไปอียิปต์ไม่เราก็เห็นเขาล็อกไว้ด้วยเขาล็อกไว้ด้วยเห็นปะเขาคล้องล็อกอะไรไว้ให้เป็นพลาสติกอะ อ๋อที่เป็นเหมือนของสายการบินใช่ไหมที่เขาล็อกให้ใช่ก็เลยไม่เช็คอะไรเลยก็เลยแบบว่ะก็เลยไม่เช็คเลยวิ่งมาเลยอ่ะชอบมากแล้วเพิ่งมาเช็คตอนโอ้ยดีก็ไม่ผิดไปถึงโต๊ะแล้วก็เลยจบวันแรกแบบก็เป็นวันเหนื่อยๆเนอะวันเหนื่อยๆวันหนึ่งใช่แต่วันใช่ใช่ถัดมาใช่อะไรนะวันนี้ปะที่เราจะนอนกันแล้วแล้วมีคนไดร์เป่าผเคาะประตูปะมพังไม่ใช่ใช่ใช่มีคใช่นเคาะประตู วันนั้นแหละ ใช่มีคนเคาะใช่วันนี้ปะประตูด้วยมีหลายเรื่องมากวันแรกเนี่ยคือมีคนเคาะประตูแล้วก็ไปเปิดดูแล้วก็ไม่มีใครอ่ะทุกคนคืออะไรอ่ะเราคิดออกป่ะว่านี่คืออียิปต์อะอารยธรรมใช่แบบ5,000บีซีอะ5,000 ปี นั่นแหละแต่ตอนกลางคืนที่ตลกก็คือเหมือนไดร์เป่าผมเสียแล้วสกายก็เลยโทรใช่ให้เขามาซ่อม โทรให้มาซ่อมแล้วก็ไม่มาสักทีไม่มาเลยจนพี่เตเข้าคือตอนแรกจะอาบน้ำละรีบนอนแล้วคือจนแบบโอ้ยช่างมันแล้วปล่อยจนผมกูแห้งเองละอยู่เอดีๆก็อดึกก็อ่ะก็มาซ่อมแล้วมาซ่อมก็อยู่ดีๆก็ตอนแรกอยู่ในห้องไดร์เป่าผมธรรมดาไม่มีอะไรสักพักอใช่อกมารอบแรกยังไม่อะไรรอบแรกยังไม่อะไรพี่เตที่เอาออกมาแล้วก็you can แบบว่าuse it outside นะแล้วมันก็กลับไป ตอนแรกเราก็นึกว่าจบละก็ใช้ข้างนอก ปรากฏกลับมา ตามแบบเหมือนแบบตามช่างมาเพื่อซ่อมตามช่างมาเพื่อจะมาซ่อมไดร์นึกออกว่าแบบมีช่างปรากฏช่างไม่ทำอะไรกับไดร์รู้ป่ะช่างทำอะไรช่างไปปีนบันไดขึ้นไปเปิดเพใช่ดานอ่ะ แผงวงจรอ่ะแผงวงจรในห้องอ่ะแล้วก็กูงงว่าแบบเปิดไฟกูจะทำไมกูไดเสียคือแบบไดเสียเพราะไม่เอาอะไรไปเพราะไม่เอาไดสันไปเห็นไหมเนี่ยถูกต้อง ขอโทษพื้นที่ไม่พอก็เลยคนอีแปลกๆก็เลยอยู่ดีเขาก็ขึ้นไปซ่อมแผงวงจรอะไรไม่รู้แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไดแล้วก็ไดก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีใช่ปะหรือไงอ่ะแล้วกดแล้วเขาแบบปิดโดนปุ่มอะไรไม่รู้ทีหนึ่งไฟดับ อีกปุ่มหนึ่งแอร์ดับอย่างเงี้ยปิดเปิดปิดจากง่วงกูตื่นละใช่ก็เลยเป็นวันที่จบวันแบบงงสุดจริงอันนี้เฮ้ยวันแรกคือจบแบบเรื่องเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย เออลืมไปแล้วเหมือนกันนะแล้วก็วันที่สองเราไปไหนกันนะ วันที่2คือบินละบินไปจากไคโรไปลักซอร์แล้วเราใช่ปะก็เลยงงว่าเรามาอยู่ที่นี่ทำไมตั้งแต่แรกทำไมเราไม่ไปที่นั่นตั้งแต่แรกเนอะเหมือนมันไม่มีไฟเพื่อไปลักซอร์โดยตรงมันต้องมาไคโรก่อนใช่ซึ่งแบบเราก็พออยู่ที่เนี่ยยังไม่ทันพักแค่ตอนนอนอ่ะแล้วก็ต้องตื่นมาตี 4ป่ะเพื่อบินไปอีกที่หนึ่งอ่ะใช่ป่ะใช่ทรมานมากแล้วก็บินไปก็ไปถึงลักซอร์มีอะไรนะลักซอร์เล่าอะไรดีอะเล่าไกด์ไหมไกด์ต้องเล่าปะ ลั ไกด์ที่กซอร์คือเข็นกระเป๋าลักซอร์คืออะไรนะที่เราไปซื้อเสื้อผ้ากันป่ะลักซอร์ใช่เราไปถึงเราไปซื้อเสื้อผ้าไปฟิตติ้งไอ้รูปนั่นแหละรูปที่เราถ่ายที่พีระมิดกันที่วิดีโอล่าสุดที่เราลงกันไม่แต่ว่ามันมีอันหนึงที่เรายังไม่ลงคือเราไปซื้อสิ่งที่มันคิดว่าจะเป็นอียิปต์แต่มันเอามาแล้วมันดูแบบดูงงด้วยดูไม่ใช่อียิปต์เลยอ่ะ แต่ตอนฟิตติ้งก็หนุกดีเหมือนกันนะฟิตติ้งคือแบบลองหลายชุดมากใช่คือแบบอยากจะเป็นคนท้องที่ไงก็เลยแบบอืมก็เลยก็เลยอะไรนะเขาลองหลายแบบแล้วสุดท้ายก็
ก็ได้แบบเบสิกมาที่เป็นสีเขียวใช่ป่ะใช่ใช่แล้วนั้นทำคือสีอะไรต่อวันนั้นใช่ไหมวันนั้นก็เข้าโรงแรมเลยอ๋อใช่วันนั้นเข้าโรงแรมแล้วก็ออกมาล่องแม่น้ำต่อใช่ปะวะอ๋อหึอ๋อไม่ใช่ไปวันนั้นใส่วัดก่อนไปวิหารก่อนรอบนึงวันนั้นคือใส่ชุดอะไรวิหารเล็กวันนั้นขอคิดเราไปวิผมหารเล็กใช่ป่ะวันนั้นแล้วก็ล่องแม่น้ำใช่ใช่ป่ะวิหารเล็กใช่แล้วก็ล่องแม่น้ำล่องเรือชื่ออะไรจำไม่ได้ละอ๋ที่อเป็นเรือใบรู้อะแล้ววันนี้มีตำนานอะไรตำนานที่บอกว่าคือทุกอย่างอะมันตำนานเกิดเกือบตายปะมันเร็วตำนานมันเร็วหมด เสือตาย ทุกอย่างมันเร่งหมดเพราะว่าเราอะอยากเราไปไม่กี่วันแต่เราอยากเก็บให้ครบเราก็เลยอยู่วิหารได้แป๊บเดียวเราก็ต้องรีบมาล่องเรือที่แม่น้ำใช่ป่ะแล้วพอเราขึ้นใช่ไปล่องเรือมันเป็นสิ่งที่แบบเรารู้สึกดีมากที่เราไม่พลาดเพราะมันแบบ Amazing จำได้มากปะสกายที่เราพูดกันว่าแบบโหมันเป็นฉากที่สวยมากที่แบบตอนที่ก่อนที่จะลงเรือที่มันเป็นแบบภาพพระอาทิตย์กำลังจะตกดิพระอานแล้วก็แบบทิตย์กำลังตกดินเดี๋ยวเราจะลงรูปนี้ให้ดูนะทุกคนมันเป็นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วก็แบบเป็นเรือเต็มไปมีหมดเลเรือใบยอะเป็นแบบอืมสวยมากมันสวยมากแล้วเราก็ดีใจมากที่เราพอเราลงไปแล้วก็ถ่ายรูปกันไม่หยุดเลยถ่ายแล้วมันในรอบตัวเราก็เต็มไปด้วยเรือแบบเดียวกับเราอะลงไปดูพระอาทิตย์กันใช่เยอะไปหมดใช่คือแบบแต่มันสวยมากจริงๆทุกคนแต่แบบสวยจนแบบถ่ายไปสักพักอืมเมื่อไหร่จะหยุดสวยอ่ะขี้เกียจถ่ายแล้วใช่ เมื่อยมือใช่ใช่คือแบบเราพูดเลยว่ามึงอยู่สวยเหอะคือแบตกล้องกูจะหมดอะไรก็แบบแล้วก็สุดท้ายก็มันก็เราก็ถ่ายกันไปเรื่อยๆก็จนสุดท้ายนั่งเริ่มนั่งแบบชมบรรยากาศละใช่ปะแล้วสักพักก็เอ๊ะใช่ใช่พระอาทิตย์เริ่มตกดินละเริ่มเริ่มไม่มีอืมเริ่มแบบเริ่มมืดลคืองแล้วเริ่มตอนนั้นอ่ะโพสิชันการนั่งเรือคือพี่เตเริ่มหยุดถ่ายแล้วก็แบบไปนั่งแล้วก็ snap การ snap ที่เตเอาหยุดถ่ายได้ส่วนผมอ่ะนี่แสดงว่าถือเป็นเรื่องใหญ่มากนะอันนี้ถามพูดเล่าฟังก่อนว่าเพราะจริงๆเป็นคนถ่ายทุกอย่างถ่ายแบบทุกอย่างเออที่มีในโลกอ่ะใช่การที่หยุดถ่ายได้แสดงว่ามันต้องแบบถ่ายมาเยอะแล้วมากจริงๆอ่ะแล้วเออก็พอเริ่มใช่ใช่หยุดถ่ายแล้วเราก็เริ่มนั่งชมวิตอนนั้นอ่ะวแล้วใช่ปะตอนนั้นผมอะไปอยู่ตรงหัวเรือแล้วผมก็นอนนอนสกายนอนแล้วก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมเราเริ่มอยากกลับแล้วอยากไปกินข้าวเย็นกันละมันจะอืมขึ้นหรือยังว่าเรือมันจะล่องเสร็จสักพักมองไปรอบๆไม่มีเรือลำไหนอยู่ใน จากแบบน่าจะเป็นร้อยลำอ่ะตัวนั้นอ่ะจากเป็นร้อยคือแบบ ร้อยลำอ่ะตอนนั้นมีแค่เราลำวันแอนด์โอลำสุดลี่ท้ายจริงๆอ่ะคือไม่ได้พูดเวอร์คือมองไปรอบ360 องศาไม่มีเรือเลยสักลำอ่ะแล้วมันมืดใช่แล้วอ่ะแล้วก็แบบว่าแล้วเออแล้วเรือนั้นอ่ะมันเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ช้ามากอ่ะคือหอืมมายถึงว่ามันไม่สามารถกลับเข้าฝั่งได้แล้วคือเขาสื่อสารกันแล้วว่าเขาจะพาเราไปส่งที่โรงแรมแต่มันก็ไม่ไปสักทีใช่ปะใช่ใช่ใช่เพราะมันต้องพายเองอ่ะมันต้องพายแล้วเขาให้เราลองพายนิดนึงด้วยจำได้ปะจำได้แต่คือแบบตรงณจุดนั้นที่ลงเรือกับไอ้โรงแรมเราอะคิดว่ามันห่างประมาณแบบ5 โลซึ่งแบบเรือใบแล้วก็การที่แบบพายอย่างเงี้ยพายมือมันดูแบบไม่มีทางไปถึงได้แน่ใช่แล้วเราก็แบบงงเริ่มงงแล้วคราวเนี้ยพอสื่อสารเขาว่าจะขึ้นแล้วพากลับเข้าฝั่งอย่างนี้ซึ่งจริงๆอ่ะเข้าฝั่งมันก็เข้าฝั่งตรงนั้นก็ได้เลยเดี๋ยวค่อยนั่งรถกลับโรงแรมอ่ะเขาก็ไม่ยอมพาเข้าป่ะๆใช่ใช่แล้วเราก็แล้วเราก็เริ่มกลัวว่าแบบเอ้ยหรือมันจะมีอะไรวะเขาไม่ยอมพามันเข้าอ่ะจะมีการคิดแนปหรือเปล่าเพราะว่าเราสกายเคยดูเรื่องนี้มาอะไรนะคดีอะไรที่แม่น้ำนายเลยจะเล่าในที่เป็นหนังอ่ะ murderer on Nile River something อะ ส่วนที่ดูส่วนที่ดูอ่านตำนานจระเข้กูสตาฟที่แม่น้ำไนายมากลัวมีจระเข้มากินก็เลยมันดึกมากก็เลยแบบสุดท้ายรู้ว่าคือเขาไม่ยอมพาเข้าฝั่งเพราะมันยังไม่ครบเวลาปะเขากลัวอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะเหมือนตอนนั้นน่ะพี่เตโทรถามไกด์ว่าไกด์ที่เป็นแบบว่าคนนำเที่ยวเราที่เป็นคนไทยอะว่าใช่ทำไมเขายังไม่พาเราเข้าฝั่งสักทีมันเหลือลำสุดท้ายแล้วนะเออจะโดนปล้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายสุดท้ายก็เลยเขาก็บอกว่าที่เขาไม่ยอมเขากลัวแบบมันยังไม่ครบเวลาแล้วเขาได้อะไรอย่างงี้ใช่ใช่ปะแต่ทำไมใช่เขากลัวได้ลำอื่นเงินไม่ได้ได้กลับอ่ะเงินครบแล้วก็เลยมีเรือมารับเราใช่ไหมมีเรือ ใช่เรือที่เป็นแบบเรือมอเตอร์ซึ่งแบบมาแบบไม่เข้ากับบรรยากาศแม่น้ำไนายเลยมาแบบเพลง EDM อ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ใช่ ดตึ๊ดตึ๊ด ใช่เหมือนแล้วเหมือนในทั้งแม่น้ำนั้นมีแค่เรือ2 ลำนั่นเนอะตอนนั้นอ่ะใช่ แต่พี่เตรู้ป่ะว่าตอนนั้นนะผมไม่ได้แบบคิดถึงแบบว่าการไม่ได้กลัวอะไรเลยคิดแนบตอนนั้นคือแบบกำลังดื่มด่ำคือตอนที่ผมนอนอยู่ตรงหัวเรือคือแบบว่าภาพแบบในอดีตที่แบบว่าเคยอ่านแบบพวกหนังสืออะการ์ตูนอะแม่งแบบย้อนกลับมาแล้วอยู่ดีๆน้ำตาไหลแต่ตอนนั้นแบบจริงเหรอไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกพี่เตเพราะแบบไอ้เชี่ยแบบดูไม่ค่อยคูลแบบเชี่ยนั่งนอนแล้วแบบไอ้เชี่ยแม่น้ำนายอะไรทำ5,000 ปีแล้วน้ำตาไหลอยู่กัน
แต่นี่ก็ไม่ได้กลัวจริงๆไม่ได้กลัวเรื่องที่จะดูดคิดมันใช่ปะไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยไม่ได้คิดเพราะว่ากำลังแบบเป็นคนที่แบบว่าเวลาที่มีความสุขที่สุดคือเวลาช่วงพระอาทิตย์ตกดินก็คือ enjoy อยู่อะแต่เพื่อนจริงคนอื่นอะกลัวกันเพื่อนอีกสองเขากลัวเขาคิดเขาไม่ได้ enjoy เท่าเราคืออะไรของเราแบบสกายนอนอยู่ก็รู้แล้วแหละว่าน่าจะชิลอยู่นี่ก็เหมือนกันนี่ก็แบบมองไปเรื่อยๆมองแบบเหมือนชอบมองอืมเหมือนชอบเสพบรรยากาศพระอาทิตย์ทุกวันอะจำได้ว่าที่เราคุยกันว่าแบบเวลาพระอาทิตย์ตกดินแล้วมันจะเป็นโมเมนต์ที่ดีที่สุดของวันอ่ะแบบอากาศก็จะเใช่ย็นๆใช่แล้วแสงก็สวยๆอะไรเงี้ยเราจะจอยกับช่วงนั้นมากเลยอะใช่แล้วแบบตอนนั้นคือเหมือนพี่พี่คนเรือเขาแบบว่าชงชาไอฮิสบิสอะไรวะฮิสบิสคิดอะไรสักอย่างมาให้อ่ะก็ไม่พามีใครปะกล้ากินใช่ใช่ใช่ผม คือเนี้ย กลัวเป็นแบบไม่ไม่กินเพราะว่าไม่อยากกินจริงๆแต่แบบเพิ่งรู้ว่าเพื่อนอีก2 คนคือกินไม่อยากกินเพราะว่ากลัวโดนวางยาแล้วแบบตุบแล้วโดนเรียกใช่ฆ่าแต่นี่ก็ตายเลยนี่ไม่ได้คิดถึงเรื่องวางยาเลยอะจริงนั่นแหละก็เลยแต่สุดท้าจบแล้วยก็ได้กลับแล้วอ๋อแล้วก็เป็นวันที่จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะลงรูปไปทุกคนดูก็คือเป็นวันที่วิวมันสวยมากๆสวยสุดๆใช่ป่ะแล้วก็อืมพระจันทร์ก็ใหญ่มากๆเพราะมันเป็นวันวูฟมูนอะวันนั้นอะ ใช่รอดูเลยครับ S25 Ultra เราถ่ายมาเรียบร้อยใช่เป็นวูฟมูนแล้วก็พอเราวันนั้นคือวันนี้ด้วยป่ะพี่เตที่เราดื่มด่ำกับพระจันทร์ปะใช่ที่แบบว่านั่งถ่ายแบบเหมือนเดินเข้าฝั่งแล้วเราก็ถ่ายฟีดในแบบโซเชียลแล้วก็มีคนบอกว่าวันนี้ให้รับพลังจากแสงจันทร์อะไรเงี้ยแล้วตอนแรกก็แบบน่าจะแบบก็เป็นแบบก็ก็น่าจะแบบเหมือนว่าไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะทำจริงแต่พอสักพักสกายเดินหายไปใช่ปะเดินขึ้นไปเห็นสกายอาบแสงจันทร์ยืนอ้าแขนก็เลยยืนอ้าแขนรับกันแสงจันทร์กัน2 คนเขาบอกจะได้รับพลังอะไรสักอย่างหนึ่งปะใช่เขาบอกจะได้อะไรดื่มด่ำอาบพระจันทร์แล้วเป็นอะไรสักอย่างอ่ะไม่ได้แปลงเป็นหมาป่านะแต่นั่นแหละดีอาจแล้วเราเป็นฟีลแบบว่า ก็ไปนี่ต่อเราไปยิมต่อด้วยไปไปยิมแป๊บยิมต่อหนึ่งใช่ให้ไปยิมแป๊บหนึ่งยิมแบบแล้วก็กินข้าวป่ะแล้วข้าวก็ที่เราเสียวันนั้นน่ะคือกินใจว่าหูอ๋ออาหารไทที่ตอนแรกยอันไหนเป็นที่เราเสียใจซิลโรว่าแบบสเฮ้ยคือห้องคนอาหารชื่อซิลโรสแต่เข้าไปแล้วเป็นอาหารไทยเส้นทางสายไหมใช่ปะเส้นทางสายไหมแล้วเข้าไปเอาเป็นอาหารไทยแล้วเป็นอาหารไทยที่เราแบบเรากินเข้าไปแล้วแบบเฮ้ยคนต่างชาติจะเข้าใจอาหารไทยผิดอย่างนี้เหรอแบบนึกออกปะมันแบบมันไม่ออเทนติกเนาะมันแบบว่าเอรสชาติมันมันแบบไม่ใช่รสชาติที่เราคุ้น มันหลานหูเนี่ย ใช่ แต่เราก็แบบคอมเมนต์กันต่างๆนะ แต่พอเชฟเดินมาถามเชฟผู้หญิงบอกว่า โอ้เอ่อ everything is good ไหม แต่นี่ก็บอกเขานะนี่บอกเขาว่าอะไรนะอ๋อมันบอกมัน little bit แบบ too ว่า sweet ป่ะtoo หรือว่า sweet อะไรนะไปนิดนึงอะไรอย่างงี้นี่ใช่นี่สมแล้วที่เป็นคนไทยขี้เกรงใจจริงนี่ก็ก็ก็จบวันนี้ไปก็แล้วเราไปไหนต่อนะแล้วเราก็ย้ายจากเฮ้ยมันเหนื่อยมากเพราะเราต้องกลับมาอีกเรากลับมาเลยป่ะหรือเรานอนก่อนนะๆ ไม่เรานอนที่นั่นคืนหนึ่ง แล้วก็ตื่นเช้ามามันมี additional plan ก็คือ๋ออไปขึ้นขึ้นบอลลูนใช่คืใช่อขึ้นบอลลูนพอเรานอนคืนนั้นน่ะก็ตอนแรกคิดว่าเมื่อคืนเช้าคืนแรกนอนบนเครื่องมาก็นอนไม่ค่อยหนำคืนที่2ก็นอนตื่นตี 4คืนที่3มันนอนเยอะหน่อยแล้วกัใช่นปรากฏมันมี additional plan ก็คือจะขึ้นบอลลูนไหมแล้วเราก็บอกขึ้นดิต้องขึ้นบอลลูนอยู่แล้ว อ่ถ้าาขึ้นบอลลูนโอเคต้องตื่นตีเท่าไหร่ต้องออกตี 4 ครึ่งป่ะตื่นตี 4ออกตี 4 ครึ่งใช่เราก็สุดท้ายก็ต้องก็ยอมก็ได้ว่าเพราะแบบอยากขึ้นบอลลูนก็เลยตื่นตีสี่ครึ่งใช่ ก็คือจเลยตื่นตีสี่ริงๆไอเรือกับบอลลูนอ่ะมันคือแพลนที่มันงอกขึ้นมาหมดเลยใช่ที่จริงเราใช่ใช่แผนงอกแล้วพอเราตื่นไปขึ้นอ่ะยังไงนะมันหนาวเลยแล้วเราแล้วไม่ได้เราไม่ได้ใส่เสื้อหนาหนาวมาขนาดนั้นกไม่ได้มันหนาวเตรียมตัวมากพี่เต้ใส่เสื้ออะไรนะตอนนั้นอ่ะใส่เสื้อใส่เสื้อโปโลแขนยาวปะโปโลแขนยาวตัวเดียวใส่เสื้อเออมีเสื้อยืดข้างในตัวหนึ่งแต่ก็เป็นบางๆอ่ะไม่ได้เป็นเสื้อหนาวอ่ะสเอกายใส่อเสื้อโปโลคอโปเสื้อแขนสั้นโลใช่ปะ โปโลแขนสั้นใช่แล้วหนาวมากมันเล็กตัวเดียวอ่ะตอนเช้าอ่ะใช่แล้วคือแบบประมาณ9 องศาตอนเช้าประมาณ9 องศาประมาณอะไรเงี้ย9 องศาแล้วต้องแบบว่าไปขึ้นเรือก่อนเพื่อข้ามไปอีกฝั่งแล้วเรือคือแบบเย็นมากอ่ะพออยู่ใกล้น้ำยิ่งเย็นเข้าไปใหญ่แล้วก็พอไปถึงที่นั่นแล้วเราก็เครียดกันว่าอุตส่าห์ตื่นเช้าแต่แบบอยู่รถมันก็โดนไม่ให้ไปบางอย่างจะได้ว่าที่มันจอดอยู่นานๆอ่ะแล้วแบบไม่ให้ไปอ่ะใช่แบบไม่รู้เพราะเหตุผลอะไรเนาะเขาไม่ให้ขึ้นเออ แต่แล้วก็เอาจริงๆถ้าใครไปอียิปต์นี่คือแบบเป็นประเทศที่แบบว่าทุกคนต้องแบบว่าระวังเรื่องการโกงนะต้องเตือใช่ใช่ใช่นไว้ก่อนเนาะเออทุก
ทุกย่างก้าวคือเหมือนเขาจะแบบมันก็จะเราจะต้องระวังตัวง่ายๆใช่ใช่ใช่แล้วก็พอไปถึงบอลลูนเราก็ได้คิวขึ้นบอลลูนเป็นฟิลกลางๆแล้วเราก็เครียดว่ากลัวจะขึ้นไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นเพราะว่าพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วแต่เรายังไม่ได้ขึ้นบอลลูนเลยอะใช่คือแบบคนอื่นขึ้นไปหมดแล้วอ่ะคือแบบว่ากรุ๊ปก่อนหน้าเราเอ้าทำไมเขาได้ขึ้นแล้วเราก็คุยกับพี่เตว่าเอ้ยทำไมพวกเราไม่ได้ขึ้นอ่ะเอาจะทันไหมจริงสกายจะทันไหมแต่ว่าอันเนี้ยแอบสารภาพว่าตอนแรกอะแอบมีความแบบว่าหรือไม่ขึ้นดีวะกลัวแบบตอนแรกกลัวกลัวแบบบอลลูนมันตกหรืออะไรเงี้ยเป็นคนกลัว กลัวตุยใช่ไหมก็เขาแบบเหมือนมันดูเป็นเทคโนโลยีที่แบบมันไม่ได้ล้ำสมัยขนาดนั้นป่ะหรือล้ใช่ใช่คือมันชื่อว่า hot air balloon ใช่ไหมมันเป็นบอลำตลูอนแอร์นที่แบบว่ามันมีใช้คอนดิชันเยอะไฟที่จะทำให้กับลมขึ้นได้คืออากาศต้องอย่างงู้นอย่างนี้แล้วใช่ที่ก็ต้องเขาอธิบายนะลมใช่แรงลมแล้วชอบที่เยอะมากเขาบอกว่าชอบที่เขาแบบมาสอนว่าตอนลงต้องอย่างนี้นะมันดูแบบมีท่าแล้วซึ่งแบบกลัวทำผิดท่าแล้วมันอ๋อพังเออใช่กันหรือเปล่าใช่ใช่ท่าจับท่าอะไรมีหมดแล้วให้เซ็นใบไม่รู้ด้วยไอ้ใบสละชีพอะไม่ใช่ใช่ใช่ใบแบบตุยไม่รับผิดชอบนะอย่างเงี้ยใช่ก็เลยเนี่ยแหละแล้วสุดท้ายก็ขึ้นไปแต่พอขึ้นไปมันก็แล้วตอนแรกลำของเราก็ไม่ยอมขึ้นจะได้มาอยู่ต่ำๆก่อนอะ อืมตอนแรกก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะแล้วก็แต่สุดท้ายมันก็เป็นบอลลูนที่ไม่เหมือนตอนที่ขึ้นที่ตุรกีอะมันแออัดนิดนึงอ่ะใช่เอปะอมันแบ่ใช่งเป็นใช่ใช่สี่ล็อกอ่ะอันนี้กี่ล็อกนะที่เราไปอ่ะสี่ล็อก4 ล็อกใช่ไหมเออใช่แน่นๆเลยแต่เอาจริงก็เวิร์กนะก็คือแบบข้างบนก็สวยเนอะสวยมากเลยอะสวยจริงคุ้มเงินเลย คือที่เนี่ยอะถ้ามองแบบโรแมนไม่อยากโรแมนติเขาเรียกโรแมนติไซส์ป่ะโรแมนติไซส์ฝุ่นก็คือ romanticize โรแมนติไซส์ฝุ่นก็คือพอการมีฝุ่นเนี่ยทำให้ฟิลภาพทุกอย่าเตอร์เนาะงเหมือนใส่ฟิลเตอร์ใส่ฟิลเตอร์แบบใช่ฟิลเตอร์เหมือนฟิลถ่ายซีรีส์แล้วมีสโมกอ่ะมันก็ทำให้ถ่ายรูปแล้วก็เอดูแบบอดูหมอกนัวมัวเออก็สวยดีแต่ขึ้นก็อ่ะขึ้นไปแล้วมันเห็นในเนี่ยพี่เตจำได้ไหมที่ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นแม่น้ำแล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามเราจะเป็นเขาที่แบบเอ้ยใช่ครับทำที่เราถามกันตลอดว่าทำไมมันเปิดไฟมันเหมือนแบบว่ามีไฟส่องตลอดไม่หยุดสักทีอ่ะใช่มันเป็นเหมือนแบบอืมมันสรุปคือมันคือโซนที่มีวิหารใช่ปะสุดท้ายมันคือไอ้นี่แหละตรงวันเล่คิงวอลเล่ชื่ออะไรคิงวอลเล่คิงส์วันเล่คิงวอลเล่คืออยู่ตรงนั้นเลยใช่ปะอ๋อใช่ก็คือตรงนั้นเลย ว่าที่เขาเปิดไฟก็คือแบบเหมือนแบบมันที่เป็นที่ที่แบบให้สมพระเกียรติท่านอย่างเงี้ยเหรอ ใช่คิดว่าไม่ก็กันขโมยอะไรอย่างเงี้ยมั้งอ๋อเออเอก็เลยอก็เป็นวันที่ยาวนานคือเราล่องบอลลูนกันตั้งแต่เช้าแล้วก็กลับมาแล้วก็ออกไปเลยใช่ป่ะต่อออกไปต่อวอลเลต่อเลยย์ใช่ป่ะใช่เอ้ยแต่ว่าไอตอนที่เราขึ้นบอลลูนอ่ะมันมีความน่ากลัวอันหนึ่งนะตอนแรกแบบว่าทำไมลำเรามันลอยต่ำจังแบบทำไมใช่อันหนึ่งมันลอยใช่ใช่สูงจังแล้วอยู่ดีๆกัปตันพาขึ้นจนแบบเราอยู่ลำที่สูงที่สุดอ่ะสูงแบบสูงมากอ่ะสูงจนเพื่อนอีก2 คนแบบกลัวตายอ่ะอ๋อใช่มันสูงมากเลยตอนที่สูงอะแต่มันก็แป๊บเดียวบ้างไม่ได้นานใช่แป๊บเดียวไม่นานแต่ว่าความแย่คือตอนลงตอนลงอ๋อตอนลงก็คือมันไม่รู้จะลงที่ไหนแล้วมันก็ตอนลงมันจะไปลงในทุ่งนาป่ะตอนแรกอะมันทุ่งหทุ่งนาญ้าทุ่งนาแล้วมันเป็นทุ่งหญ้าที่แบบรู้เลยว่าถ้าลงอะเสื้อผ้ากูพังแน่นอนเพราะมันแบบเป็นทุ่งหญ้าที่แบบเละๆเทะๆอะ ใช่แล้วก็แล้วก็มีลี่คู่และพลุล้ามูอะไรเต็มไปหมดเลยตรงนั้นนะแล้วเหยียบด้วยเหยียบไปดิเหยียบรีเออ คู่แพ้ขี้ตัวอะไรไม่รู้เลยอะไม่รู้เหมือนกันอย่าไปหาเลยเดี๋ยวรู้แล้วจะนอยกว่าเดิมแล้วก็แล้วพอบอลลูนลงก็อีบอลลูนเลยก็ตกมาทับอีกอ่ะจำได้ปะใช่ฝุ่นบอลลูนอ่ะพอแบบเหมือนพอเขาหยุดเป่าไฟอ่ะทั้งหมดที่ใหญ่ๆข้างบนก็ตกลงมาทับอ่ะแบบสมบุกสมบันมากจริงแล้วก็แล้วก็เป็นนั้นต่อแล้วก็กลับโรงแรมไปอาบน้ำเพราะว่าตอนเช้าสารภาพว่าตอนขึ้นบอลลูนยังไม่มีใครอาบน้ำสารภาพเพราะมันเช้ามากแล้วก็คือเราก็รีบอาบให้แบบว่าเต็มที่ตื่นมาแปรงฟันแล้วก็ออกไปเลยแต่เราทากันแดดกับแปรงฟันเพราะว่ามันแบบแดดใช่ที่นั่นเป็นฟิลแดดแรงแต่ว่าอากาศเย็นอืมคือช่วงที่เราไปคือเป็นหน้าไฮซีซั่นเนาะใช่ แล้วก็เราก็ออกไปวัดก็ไปไปสุวิหารสานซึ่งสุสานเนี่ยเป็นสุสานที่แบบว่าเหมือนมันเป็นแบบมันเหมือนเป็นฟิลทะเลทรายแล้วก็จะเป็นแบบหลุมของกษัตริย์ใช่ป่ะที่เราไปนี้ใช่ป่ะใช่ก็คือตรงนั้นแหละที่ต้องที่บางหลุมมันต้องเสียค่าเข้าเพิ่มใช่คือถ้าเราซื้อตั๋วปุ๊บอะเราจะเข้าได้3 หลุมพูดแล้วเหมือนเล่นกีฬาเลยเข้าได้สามเอหลุมก็อคือให้เลือกช็อปว่าจะไปเข้าหลุมของกษัตริย์องค์ไหนอะไรเงี้ยซึ่งอืมซึ่งอ่า
เราก็ถ้าในหลุมที่ฟรีก็จะมีหลุมที่ดังๆอยู่ที่เขาจะเลือกมาแล้วแต่ถ้าสมมติใครอยากไปหลุมที่ไฮเอนด์ที่แบบว่าดูแบบสวยๆที่สุดอะก็ต้องเสียเงินใช่ป่ะแล้วหลุมที่แพงสุดคือเท่าไหร่ ใช่ นะสกาย2,200ป่ะ 2,000 2,000เท่าไหร่2,500ประมาณเนี้ยชื่ออะไรนะ2,000อะไรขององค์ไหนนะ เซติเซติที่หนึ่ง เซติหนึ่งใช่เซติหนึ่งอะต้องเสีย2,200เพราะว่าข้างในเขาอะผนังแบบเหมือนว่าไม่ใช่แค่ผนังหมายถึงว่าความลึกของทางเข้าหรือทุกอย่างมันใหญ่ที่สุดแล้วก็เหมือนเขาเหมือนเขาแบบใหญ่โตมากอะใช่ปะแล้วก็ใช่ห้องแบบแชไอมเบอร์อะไรยังอลังการรูฝาผตูนังเขาตันคาเมนก็สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็สีก็แบบสมบูรณ์ที่สุดอะไรเงี้ยใช่แล้วก็แต่มีตูตันตูตันคาเมนคาเมนปะตูตันคาเมนตูเราก็ตันเสียปะคิดอย่างนั้นตูตันก็เสียเสียเสียแต่ตูตันเสียไม่ได้เป็นสุ500มั้งสานที่ใหญ่แต่แค่ของที่แค่ของที่เจอมันเยอะเฉยๆหมายถึงว่าเขาเจอของในตูตันเยอะแต่ว่าตูตันเป็นสุใช่สานของกัสฟาโรห์อ่ะเด็กอ่ะ เราเลคเชอร์ไหมเลคเชอร์ซะหน่อยไหมเลคเชอร์สิ่งที่ได้เรียนมาก็คือตอนแรกเราก็อยากรู้ว่าทำไมตูตันคาเมนถึงดังสุดเขาก็เลยศึกษาคนพบว่าแบบคือในบรรดาหลุมที่เขาไปขุดเจอตรงนั้นมันมีแบบกี่หลุมแล้วใช่เยอะมากๆป่ะมันมีแบบมีเยอะมีเยอะมากมีสุมีสุสานของกษัตริย์หลายคือต้องเล่าว่าแต่ละสุสานเหมือนขุดเข้าไปแล้วเจอมันจะเป็นขุดลึกๆเข้าไปนึกออกปะแล้วอืในแต่หลุมศพอ่ะเขาก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสกายเหมือนว่าเขาสร้างตั้งแต่ตอนที่กษัตริย์นั้นอยู่เพื่อว่าจะเป็นโลกหลังความใช่ตายของกษัตริย์องค์นั้นเพราะฉะนั้น ใช่คือถ้าก็จะสร้างตามความยิ่งใหญ่ความอะไรอย่างเงี้ยแหละเนอะใช่ป่ะหมายถึงว่าแล้วแต่กษัตริย์องค์ไหนอินขนาดไหนก็จะสร้างแบบสร้างตามสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ยอืมซึ่งซึ่งของตูตานคาเมนเนี่ยไม่ได้เป็นหลุมที่ใหญ่เลยอ่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่แบบไม่ได้เป็นเดอะเกรทไม่ได้เป็นแบบคือเขาคืออายุแค่เขาไม่ได้แบบไม่ได้แบบมี18-19พระราชกรณียกิจอะไรที่สำคัญใช่เขาเขาอายุเขา18 19เขาเสียตอนอายุ18-19เองแล้วหลุมเขาก็เล็กๆแต่ประเด็นคือหลุมเขาเป็นหลุมที่ไม่ถูกแบบไม่ถูกเจอตอนที่พวกแบบคนมาปล้นไปอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ของใช่ทั้งหมดในหลุมของเขายังอยู่แทบจะครบอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าเหมือนในขณะ แบบเขาบอกว่าหลุมตูตันคาเมนน่ะอยู่ระหว่างรามเซสที่2กับอะไรสักอีกสักองค์หนึ่งแล้วรามเสร็จมันอยู่ระหแล้วว่างรามเสร็จกลางคือหมายถึงว่าน่าจะเป็นหลุมที่อลังไปแล้วเนอะหมายถึงว่าเขาก็อยู่ใช่ก็เลยแบบมีคนหาไม่เจออะไรเงี้ยก็เลยแบบแล้วหลุมที่คนหาเจอเขาก็ปล้นของอะไรกันไปหมดแล้วอ่ะมันก็คือในหลุมอื่นๆคือไม่เจอแทบจะไม่เจอของมีค่าอะไรแล้วเพราะว่าโดนปล้นไปหมดแล้วแต่หลุมตุตันเนี่ยก็คือเจอแทบจะครบเลยคือสภาพสมบูรณ์มากตั้งแต่โรงที่เราไปดูโรงกันในแกรนด์มิวเซียมเออจำได้ปะเจ๋งโรงแบบครับนี่ที่เราคุยกันว่าแบบนี่ขนาดแบบนี่ขนาดกษัตริย์ที่ไม่ได้ดูเป็นแบบเอที่อดูไม่ได้ตัวเอไม่ใช่เป็น The สุด Great เออไม่ได้ยังแบบยังอลังขนาดเนี้ยแล้วถ้าสุดแบบโอ้โหถ้ารามเซสที่สอใช่งหรือว่าอะไรนะอะไรที่หนึ่งนะเซตเซติที่หนึ่งจะขนาดไหนเนอะอันนั้นคงจะอลังการมากเลยอะใช่แล้วแบบว่าสมบัติเขาคือแบบมีแค่ห้องเดียวนะแชมเบอร์ของตูตันอ่ะมีแค่ห้องเดียวแต่ว่ามี8,000 ชิ้นว่าพี่เตเท่าไหร่นะ8,000ปะใช่ของเยอะมากเยอะมากคือแบบพวกเราไปเห็นโลงศพแล้วแบบเชี่ยโลงศพคือแบบว่าเวอร์มากอะแบบกี่ชั้นนะๆที่คือแบบสกายที่จำได้ปะที่เราเปรียบเทียบว่าเหมือนอะไรกันนะเหมือนอะไรนะที่บอกเปิดมาได้เขาเรียกเอ่ออะไรตุ๊กตารัสเซียชื่ออะไรนะตุ๊กตาแม่ลูกดกแม่ลูกอ่อนไม่รู้ ชื่ออะไรอะแม่ลูกอ่อน ตุ๊กตาแม่ลูกอ่อนปะใครรู้ตอบมาหน่อยครับตุ๊กตาที่เปิดมากี่ทีก็เปิดมากี่ทีก็เป็นหน้าก็เป็นเหมือนเหมือนเดิมเดิมแล้วก็เล็กลงเรื่อยๆแต่ว่าเล็กชื่ออะไรอ่ะเล็กลงใช่แม่ลูกเร็วๆเราจะพักเบรกดูกันอ๋อแม่ลูกดกแม่ลูก แม่ลูกดก เฮ้ยชอบอ่ะชอบให้มีคนมีส่วนร่วมด้วยขอบคุณมากครับทุกคนตุ๊กตาแม่ลูกดกขอบคุณครับดขอบคุณกจากพี่ครับอาจารย์ไม่เหงาแล้วโอเคมีคนกล่าวว่าถ้าได้นิ้วชี้แตะแก้มจะได้ยิ่งหวานๆโอเคก็ก็คืออัสกายเล่าเลยว่าโลงศพของตุ๊กตาเป็นเหมือนตุ๊กตาแม่ลูกดกยังไง คือเอาอย่างนี้เล่าก่อนว่าก่อนที่จะมาเป็นโลงศพอ่ะมันจะมีแบบว่าเอ่อเป็นเหมือนกล่องอ่ะนะพี่เตสี่เหลี่ยมอ่ะจำได้ปะใช่เป็นกล่องแบบเป็นเหมือนฟิลเรียกว่าอะไรบุตรสบกอะไรเงี้ยที่มันแบบว่าเป็นเหมือนโรงที่ใช้แบกโรงอีกทีอ่ะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ใช่จัตุรัส ใช่ใช่ใช่แต่ไม่รู้ว่าชื่อก็ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนฟิลมาส่งของถ้ามีส่งของข้างในอันนี้ก็เป็นกล่องพัสดุนอกสุดอ่ะเป็นชั้นนอกสุดอ่ะแต่อ๋อขนาดแต่ว่าแต่ป้ายมันเขียนมันติดว่า shrine ป่ะที่แปลว่าศาลเจ้าอ่ะชายซึ่งจริงมันคือมันไม่มันดูยิ่งใหญ่ที่แบบนี้ว่าขนาดโลใช่งศพยังมีชายอยู่ข้างนอกมีศาลเจ้าอยู่ข้างนอกอ่ะใช่แล้วศาลเจ้าก็เป็นแม่ลูกดกเหมือนกัน ใช่ก็คือเปิดมาเป็นศาลเจ้าในศาลเจ้า แม่ลูกดกอีกคือมันหลายชั้นมากๆอ่ะแล้วคือแบบว่าความเซอร์ไพรส์คือเทคโนโลยีสมัยนั้นคือแบบว่าล้ำมากนะเพราะว่า
คือไอตัวศาลเจ้าเนี่ย เป็นแบบน็อกดาวน์ทั้งหมดเพราะว่าทางเข้าเขาทำแบบแคบกว่าโรงทางเข้าอ่ะแคบกว่าโรงแล้วมีทางเดียวแล้วก็แบบคนก็งงว่าแล้วโรงใหเขาเข้าญ่ๆเนี่ยไปได้ไงเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงแล้วโรงใหญ่ๆนั้นอ่ะประกอบไปด้วยโรงข้างในซ้อนกันแล้วเขาไปประกอบข้างในยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนอะหมายถึงว่าใช่แล้วทุกโรงอ่ะเป็นสีทองหมดเลยปะใช่ปะหรือว่าโรงแรกไม่ใช่สีทองหมดตรงแรกมันจะไม้แต่ว่าแบบมันมีทองปะแลมปะเป็นแลมอ่ะเป็นไม้ที่ทองซึ่งถ้าใครนึกภาพเดี๋ยวไปดูในไอจีที่จะลงได้แหละคือแบบเป็นมันจะมีภาพนั้นอยู่เดี๋ยวลงในสตอรี่ให้ดูมันจะแบบมีหลายเลเยอร์มากใช่เราก็ใช่จนมาถึงเลเยอร์สุดท้ายเป็นเลเยอร์ตูตันปะ เอ้ยเป็นเลเยอร์ลงศพแล้วคอฟฟินปะอะไรคอฟฟินปะใช่คอฟฟินซึ่งคอฟฟินก็เป็นทองคำล้วนอันหนึ่งใช่ไหมเป็นซึ่งแบบเป็นทองคำล้วนร้อยกว่าโลที่แกะสลักที่แบบที่เราคุยว่าแกะสลักแล้วหน้าเหมือนจริงมากจำได้ว่าแบบมันสวยจำได้มากอ่ะเอออลังมากแล้วก็แบบเออแล้วพอแล้วที่ Amazing ที่ยิ่งใหญ่กว่าแบบหมายถึงว่าพอลงเปิดเข้าไปอ่ะก็จะมีหน้ากากที่เขาทำเป็นแบบยูนิบอดี้ที่เป็นแบบครึ่งถึงเนี่ยที่เขาจัดโชว์ใหญ่ๆสกายจำได้ปะที่สวยๆที่อันที่ให้ พี่เตถ่ายลงอันแรกรูปแรกใช่ใช่ปะรูปแรกอ่ะคืออันนั้นคือนั่นคือน่าจะครอบหัวของมัมมี่อยู่บ้านนั้นอ่ะใช่ปะใช่อันนั้นก็หรือ10 กว่าโลอ่ะตอนนั้นอ่ะเป็นทองหนักอยู่คำทั้งชิ้นถูกปะตอนแรกใช่ตอนแรกมีคนบอกนึกว่าเป็นแบบฟิลประกอบตอนแรอ๋อกคนนึกว่าเป็นฟิลประกอบว่าอืมทำเป็นหล่อเป็นมาประกอบกันแต่ว่ามีทีมที่เขาเป็นพวกนักวิจัยที่เขาไปสแกนอะเขาบอกไม่มีรอยต่อเลยก็คือแบบใช่ก็เราก็เลยมันคืองงกันว่าแบบชิ้นเดียวเขาทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะใช่แล้วชอบมากตรงที่ที่ไกด์เราเล่าให้ฟังว่าแบบเหมือนมีช่วงหนึ่งที่เหมือนตรงเนี่ยตรงคราวฟาโรอ่ะที่เหมือนแบบว่ามีนักข่าวเยอรมันไปจับโป๊ะว่ามันแบบว่ามีรอยกาวอะไรสักอย่างอ่ะจำได้ป่ะพี่เต้อืมมีโปะอ๋อกาว ที่ PVC เรียกว่าอะไรวะกาวอะไรสักอย่างอ่ะ เขาเอาคือเขาเอากาวติดแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องชดใช้ใช่ปะใช่เพราะเขาเหมือนแบบดูแลแบบไม่ดีทำตกออกอะสุดท้ายก็คือแบบว่าเป็นกาวจริงๆแล้วก็แบบมาต้องจ่ายเงินกี่ร้อยล้านอ่ะเพื่อใช่เยอะเพื่อแก้เรื่องมากกาวเนี่ยๆจะบอกว่าเลยแพงมากรู้ว่าพวกสมบัติพวกนี้มันล้ำค่ามากจริงนะหมายถึงว่าไม่คิดเลยว่าจะแบบจะแพงขนาดเนี้ยที่แบบว่าต้องค่าที่ต้องเสียไปใช่ใช่คือตอนนี้เขาก็ดูแลดีขึ้นเยอะแล้วอะอย่างเซติอะพี่เตเซติที่หนึ่งอะจำได้ป่ะที่แบบว่าทางเข้าอะไอ้ตรงแบบว่าทางเดินเข้ามันจะแบบว่ามีไอ้แผ่นใสๆมากั้นอะที่เขาบอกว่าลมอ๋อหายใจใช่นักท่องเที่ยวคือเขาบอกว่าเวลาคนเอาไปดูใกล้ๆเงี้ยแล้วเขาก็หายใจแล้วลมหายใจอ่ะไปลดแบบเขาเรียกว่าพวกที่แกะสลักตรงผนังไว้จนมันแบบเขาเรียกว่ามันสึกมันกร่อนจางไปตามแรเสื่อม งลมก็คือลมหายใจนักท่องเที่ยวอ่ะก็คือทำให้แบบทำให้ทำให้พวกเนี้ยแบบสละไม่ใช่สลายทำให้แบบมันแบบเสื่อมไปตามกาลเวลาได้เนอะใช่เขาก็เลยต้องเอากระจกมากั้นไม่ให้ เออทดอันนี้สอบลมหายใจอันนี้คือเรื่องที่สุสานนะแต่ว่าที่เราไปเข้าสุสานวันนั้นก็คือของในสุสานทั้งหมดพวกที่เป็นถ้วยโหโอชามที่แบบต่างๆนะเขาถูกย้ายเข้าไปในชื่ออะไรนะเจมย้ายเข้าไปในเจเจมมหมดแล้วเจมชั้น 30เจมชอบชื่อเหมือนกันตอนแรกก็เจมใช่เจมย่อมาจากอะไรนะที่แกนเอ่อ อียิปต์ Grand Egypt มิวเซียม Museum ใช่ก็คือที่เราไปดูวันแรกอันที่วันนี้เนี่ยที่เราเล่าถึงเนี่ยเราไปดูสุสานของเขานึกออกไหมทุกคนสุสานที่ของข้างในสุสานที่เขาไว้บูชาที่เป็นโลกหลังความตายของเขาถูกเอาออกมาจากสุสานหมดแล้วเอาไปอยู่ในแกรนด์มิวเซียมหมดแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ที่เราไปก็จะดูเหมือนเป็นสุสานโล้นๆที่สิ่งที่เราดูได้ที่ยังคงเหลืออยู่ก็คือพวกแบบอะไรนะผพวกนังอะกิจกรรมฝาผนังกิจกรรมฝาผนังใช่ ต่างๆอ๋อแต่ตูตันนะพี่เตตูตันเป็นฟาโรห์องค์เดียวที่ยังมีมัมมี่อยู่ที่นั่นเอ้าใช่แต่องค์อื่นเขาเอามัมมี่ถูกไปจัดแสดงที่แรกที่เราไปอยู่แล้วถูกปะใช่แต่ตูตันยังมีมัมมี่เดิมอยู่เพราะอะไรเขาได้บอกปะเขาบอกอะหรือว่ามันเพิ่งเพราะว่ามันเพิ่ง discover ก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วอะมันเพิ่ง discover มั้งแต่ว่าสมบัติเอาย้ายไปที่เจมหมด เหลือแค่มัมมี่คือมัมมี่อ่ะมัมมี่คือแบบว่าที่เขาเล่าอ่ะจำได้ว่าพี่เตว่าแบบขององค์อื่นอ่ะคือโจรอ่ะมันเอาสมบัติไปอย่างเดียวแล้วก็โยนแล้วก็ทิ้งมัมมี่ไว้แบมัมมี่ไว้บข้างทางอืมข้างทางอืมข้างทะเลทรายเลยเพราะแบบเหมือนเขาคิดว่าไม่มีค่าใช่แต่คนที่เอาไปมันไม่กลัวกันเลยเหรอแต่ตอนนั้นเป็นเรื่องคำสาปฟาโรห์อะที่เขาบอกว่าจำได้ชื่ที่ออะไรเอาของเจมส์คาร์เทอร์สักอย่างอะอังกใช่ฤษอ่ะใช่ตูตันใช่ไหมที่เขาตุยยกตี้เลยใช้ตัวยกตี
เออนี่แหละก็เลยแต่ที่เขาที่เราทึ่งอย่างหนึ่งคือวิธีการทำมัมมี่ที่เขาบอกว่าต้องเจาะตรงจมูกเนี่ยให้สมอ๋อองเอาสมองเดรนออกก่อนแล้วก็เอาใช่ร่างกายไปหมักด้วยเอาอวัยวะข้างในออกพวกแบบแล้วใส่เอาเกลืออวัยวะข้างในออกเสร็จปุ๊บอะก็จะมาใส่ในไหไหนี้เป็นปอดไห4 อันนะนี้เป็น4 อวัยวะใช่ปอดเอ้ยเอ้ย ม้ามกระไม่ไม่เพาะไม่ยังไม่ใส่ในไหก่อนนะเอาไปใส่ในที่มันรูปคล้ายๆโลงศพเล็กๆอ่ะเอาไว้แล้วใส่ในโลงศพเล็กเป็นรูแล้วก็สี่เอารูใช่ไหมสี่รูมันเป็นสี่รูแล้วก็เอาโลงศพเล็กนั้นไปใส่ในช่องที่แกะคือทุกอย่างอ่ะทุกชิ้นอ่ะมันวิจิตรแบบมันเป็นงานเขาเรียกว่ามันแบบมันอาร์ตใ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 ช่อ่ะก็คือแบบว่าแต่ละองค์อ่ะคือแบบวิหารที่ใช้ทำมัมมี่อ่ะคือห้ามซ้ำกันด้วยนะคือวิหารนี้ทำเสร็จเอาของฟาโรห์องค์นี้องค์อื่นไม่สามารถทำที่วิหารนี้ได้อีกแล้วต้องสร้างใหม่คือเขาอลังการจริงสุดๆเนาะ ๆรู้เลยว่าเขาต้องแบบยิ่งใหญ่มากๆสมัยก่อนอ่ะใช่แล้วเนี่ยแบบเทคโนโลยีอะไรต่างๆคือแบบแบบที่เขาเล่าจำได้ว่าพี่เตว่าแบบเขาเจอศพมัมมี่อันหนึ่งแล้วแบบว่าเหมือนที่ขากระดูกเหมือนมันมีการแบบว่าไปซีอ๋อทีสแกนมีแล้วเห็นรอยเชื่อมมีรอยเชื่อมใช่ของกระดูกใช่ปะซึ่งเขาก็เลยบอกว่าแสดงว่ามีเทคโนโลยีการแพทย์มันไปถึงการต่อดามกระดูกได้แล้วในยุค5,000 ปี4,000 ปีที่แล้ว3,000 ปีที่แล้วอืมอะไรเงี้ย ใช่ล้ำ Amazing มากแต่นี่ที่เราเล่านี่คือมันยังเป็นวันที่เราไปหลุมศพอยู่ใช่ไหมแล้วมันประสบเอาพี่เตการณ์คือมันเป็นประสบการณ์ที่ร้อนมากจะได้หลุมศพป่ะเหมือนว่าอย่าลืมเล่าอันนั้นนะอันไหนที่ความเลี่ยหู้อันดับที่3ฮอลลีวูดอันดับ 3คือทุกคนเตก็ไปเข้าหลุมศพหนึ่งใช่ปะก็คือข้างหน้าหลุมศพจะมีพนักงานที่คอยติดเขาเรียกว่าอะไรแกรก แกกบัตรเข้ามาแล้วนะแกร็กบัตรว่าสมมติมันเข้าได้3 หลุมก็จะแกร็กหลุมนี้แล้วนะอะไรเงี้ยก็พนักงานแกร็กข้างหน้าเตทำเสื้อคลุมตกอยู่ที่หลุมแล้วก็เดินออกมากับสกายแล้วสักพักเฮ้ยเสื้อคลุมตกก็เลยวิ่งกลับไปเอาเสื้อคลุมพอวิ่งกลับไปเอาเสื้อคลุมอ่ะอีพนักงานก็เหมือนเห็นหน้าเตแล้วมันก็แบบมาแล้วใช่ไหมเอามาเอาของก็ดีใจเว้ยเห็นเสื้อคลุมเราวางอยู่ตรงโต๊ะพนักงานแล้วก็เลยขอเสื้อคลุมคืนมันทำอย่างเงี้ย มันนี่ทอล์กมันนี่ทอล์กแล้วก็แบบอะไรวะแล้วก็เล่นโง่เล่นแบบเล่นแบบเออมันก็บอกว่าเอาเงินมาอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็แบบไม่มีเงินซึ่งไม่มีเงินจริงๆไม่มีเงินสดเลยสักใช่บาทพวกเราไม่ได้พกเงินสดไปเลยใช้แต่บัตรเลยใช่ป่ะแล้วก็ไม่มีเงินสดแล้วก็เขาก็เขาบอกมันไม่ต้องไม่ให้ก็ยืนแบบยืนดึงกับเขาไปเรื่อยๆแล้วเขาก็เลยบอกว่าไปตามก็เขาชี้ตรงสกายที่อยู่ไปตามเพื่อนไกลมากบอกว่าตามเพื่อนมาไปให้เพื่อนมาจ่ายนี่ก็บอกว่าเพื่อนคนนั้นก็ไม่มีเงินมันก็บอกมันก็ไม่ให้ไม่ได้ เร็วมากอ่ะแล้วก็เนี่ยสุดท้ายก็เลยเหมือนกับก็ตอนแรกก็ขอร้องเอาคืนมาอย่างเงี้ยตอนหลังก็เลยบอกว่า take it back it's mine พูดอย่างนี้เลยเหรอใช่ไม่กล้าเล่าแต่เขากลัวดูฟังออกใช่ไหม กลัวดูเป็นคน aggressive แต่มันต้อง aggressive จริงมันโมโหมันบอกว่าก็บอกแต่ก็ไม่ได้พูดตวาดมากนะก็กลัวมันเหมือนกันแหละมันก็เลยบอกว่า take it back it's นี่ mine คำสาปฟาโรห์ไม่มีหรอกมีแต่คำสาปไอ้คนเฝ้าสุสานนี่แหละจริงแล้วสุดท้ายก็เลยแบบมันก็ยังไม่ให้ตอนนั้นก็เลยแบบก็เลยยืนมองหน้ากับมันก็เลยแบบจะทำยังไงอ่ะก็สุดท้ายมันก็คงคิดว่าแบบเอ้ยยืนตื้ออีนี่ไปบัตรกูก็ต้องคอยแก๊กกูก็ไม่ได้สักทีมันก็เลยคืนมาให้ก็คือใช้แบบลูกดื้ออะเอาคืนมาแต่ไม่งั้นกูไม่ไปใช้เอาคืนมาแล้วตอนลืมบอกมีเม็ดหนึ่งด้วยที่แบบว่าเหมือนคลังภาษาอังกฤษเราหมดคลังศัพท์เราหมดอ่ะเออลืมเล่าให้สกายฟังคลังใช่เหรอศัพท์เราหมดเอาคืนมาเอาคืนมาคือตอนแรกมันนึกภาษาอังกฤษไม่ออกเฮี้ยมากก็เลยแบบเอาคืนมาอย่างเงี้ย แย่ คลังศัพท์หมดแต่เกียรติเพื่อนบอกว่าไปตามสกายมาเกียรติอะ your friend นั่นแหละแต่แต่เรามีหลุดสุดท้ายก็ได้คืนมาเนาะแต่เรามีหลุดพูดภาษาไทยกันบ่อยเหมือนกันนะตอนที่แบบบางทีโดนตื้อเยอะๆอะที่บอกว่าให้อืมซื้ออย่างเงี้ยเราบอกไม่เอาไม่อยากได้อะไรปะแต่ที่เรามานั่งคุยกันนะว่าแบบที่เราชอบแสดงอากับกิริยาแบบเว้ยอย่างเงี้ยแบบที่แบบไม่ใช่ศัพท์แบบที่เป็นเวิร์ดอะเป็นเวิร์ดดิ้งอะแล้วเราแล้วคุยกันว่าต่างชาติเขาจะฟังออกไหมเขาจะรู้ไหมนะที่เราพูดอย่างเงี้ยโฮ้ยแล้วก็เลยบอกว่าสกายไอ้โฮ้ยอย่างเงี้ยมันสากลปะวะมันคนมันจะรู้ปะว่านี่คือเรารำคาญอยู่อะ ทุกคนโหวตเข้ามาหน่อยได้ไหมครับอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะที่เราทำแล้วจื้อรู้ไหมครับทุกคนเนี่ยสมมติถ้าเขามาทำแยกกับเรามากคือมันจะมีชอบมีโมเมนต์ที่เข้าห้องน้ำแล้วจะชอบอืมยื่นทิชชู่ให้เลยแล้วยื่นทิชชู่เสร็จปุ๊บถ้าหลับปุ๊บเขาจะขอเงินทันทีว่าเอาเงินมาด้วยอะไรเงี้ยอืมถ้าเราลองเงี้ยจื้อมีคนบอกพี่วัด
พี่วัชรีบอกรู้ค่ะจื้อรู้ค่ะ รู้เหรอพี่พีเอ็นอาร์ก็บอกว่ารู้รู้เหรอแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นโอ้ยอวัจนภาษารู้ป่ะเออโว้ยโฮยก็รู้เหรอครับโฮยก็รู้ใช่ไหมครับ รู้ไหมแล้วถ้าอย่างนี้เอาแค่อย่างนี้ได้ไหม อันนี้รู้อันนี้ถ้าถอยใจน่าจะสากลโวยก็รู้เขาชาวเน็ตบอกโวยก็รู้อะฟังจากอารมณ์ รู้มันออกสีหน้างั้นถ้าเราอย่างนี้ล่ะโฮ้ยรู้ป่ะอันนี้รู้ไหมโฮ้ยไงรู้ไหมครับ ถ้าหน้าเรายิ้มใช่ป่ะถ้าหน้าเรายิ้มแต่แบบ เนี้ยรู้ป่ะทุกคนว่ารู้ป่ะไม่ พี่เจบอกว่าอันนี้ไม่รู้ ไม่รู้ มี แต่ คนบอกว่า เป็นอะไร ทำขนาดนี้ต่อยเขาเหอะ ไม่แต่แบบพี่เตจำได้ป่ะที่เราคุยกันว่าแบบคนอียิปต์เป็นอะไรอ่ะแบบพวกแบบที่แบบว่าขายขายของอ่ะขายของแล้วแบบทักแบบ how are you how are you แล้วเราก็ตอบนะเราตอบว่าอะไรอ่ะสมมติ payroll นะ เออ how you where you from มันชอบถาม where you from Thailand แบบไม่ฟังคือเหมือนถึงว่าถามเสร็จก็เดินไปเลยคือแบบว่า เออ คือเราก็เลยร้องเพลงให้เขาเพลงถ้าไม่ฟังจะถามทำไมอ่ะ ทำไม how are you คือ แล้วตอบ คือ good คือแบบเหมือนเรากำลังจะอธิบายเลยว่าgood where you from Thailand เขาจะเล่าว่าแบบเดินไปแล้วอ่ะคือเหมือนไม่ฟังไม่สนใจไปสนใจอย่างอื่นแล้วอ่ะคืออยากรู้เขาสมาธิสั้นหรือว่าเขาแค่ถามตามมารยาทอ่ะ นั่นดิงงเหมือนกันไม่เข้าใจ ตอนหลังเราก็เลยแบบใครถามอะไรคือหยิ่งเชิดกูเป็นสฟิงค์กูเชิดอย่างเงี้ยไม่ตอบ ใช่ใช่หรือไม่ก็เล่นต่อเป็นภาษาไทยไปเลย เออโอ้ยนี่เพิ่งเดย์เท่าไหร่เดย์ มีคนคอมเมนต์ว่าอะไร เดย์ รู้ อะไร ป่ะเดหรือว่าจะมี2 พาร์ทครับ เพราะว่าแบตหมด แบตใคร แบต แบ ค ต น ผมห ฟั รื ง อแบตคุณ นี่คือวันที่เท่าไหร่เองอะแล้วก็เราไปสุสานเสร็จปุ๊บเราไปไหนต่อนะเราก็ไปวิหารเลยใช่ป่ะ สุสานแล้วก็ไปวิหารของวิหารของเท ค พี ลีโอ ที่ พัตรา ที่เป็นที่เป็นกราชินี ษัตริย์หญิงที่อะไรฟาโร ฮิ ห์ ป หญิง ซิปซุส ที่ ป่ะ ที่เขาต้องติด Hipsipsus หนวด ใช่ที่ติดหนวดเพื่อแสดงความเป็นชาย เพราะสมัยนั้นอาจจะยังไม่ยอมรับฟาโรห์หญิงมากฟิลเกมออฟโธรนที่ไม่ยอมรับเรเนราอะไรนะเรเนรา เรเนรา ใช่ แล้วก็ แต่วิหารนั้นไม่ค่อยมีอะไรเนาะ คือวิหารนั้นนะความสวยของมันคือแบบภายนอกแต่ว่าพอเดินเข้าไปข้างในมันไม่ได้มีอะไรให้เราดูขนาดนั้นเลยใช่ปะที่เราตากแดดร้อนนานมากแล้วก็แบบเอ้า ใช่ เสร็จแล้วเหรอ คือคิวมันนานแล้วก็ทางเข้ามันแคบ ใช่เนี่ยนี่ก็แล้วพอเสร็จนะแล้วก็ไปไหนต่อนะสกายเย็นนั้นเราทำอะไรกันอะ มีคนพิมพ์ว่าเจ้าฮะมีตั้งแต่4,000 ปีก่อนเลยเหรอ ไม่อันนี้เรื่องจริงคือเขาเป็นกษัตริย์หญิงที่เก่งใช่ปะจำไม่ได้แล้วเขาทำอะไรเขายิ่งใหญ่เพราะอะไรนะสกายลืมแล้วอะเขาอะไรนะ ฮิปซิปซุสใช่ไหมเอ๊ะเขาชื่อฮิปซิปซุสป่ะหรือไม่ใช่ ฮิปซิปซุสคือเทพป่ะหรือ ไม่ชอช้างอันที่2ซอโซ่อันที่3ฮิปเซตซุดปะฮิปเซตซัดฮิปเซตซุดอะไรสักอย่างเนี่ยฮิปฮัต ฮิปซิปซุสไม่ใช่เทพใช่ป่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เท เท พ พ อันนี้เป็นแบบเป็นฟาโรห์ฟาโรห์หญิงใช่ซึ่งเขาทำอะไรอ่ะสกายไม่รู้อ่ะ ใช่ป่ะเพราะว่าลืม คนที่เปลี่ยนศาสนาคือเนเฟอร์ติติป่ะ นี่มันจะมีเนเฟอร์หนึ่งที่สวยๆเนเฟอร์อะไรนะเนเฟอร์ที่ เน ส เฟ ว อย ร์ติ ที่สุด ติ ที่ คือที่สวยที่เราเจอที่พิพิธภัณฑ์สุดท้าย เนเฟอ ใช่ ร์ ไหม ทีรีเนเฟอร์ทีรีมีเน ไม่ เฟอร์ ใช่ ทีรีเหรอที่สวยทีรีคือสวย ทิรี่ใช่ไหมทิรี่ ทีรีคือที่สวยที่ ชื่อยากจัง ที่รูปคือสวยมากเลยนึกออกว่าถ้าคือเห็นแค่ในรูปแกะสลักก็รู้แล้วว่าสวยเลย อืม แต่เนเฟอร์ติตินี่ดูเหมือนจะเป็นคนที่ยุคบ้านเมืองสงบสุขแล้วปกครองเก่งอะไรเงี้ย แต่ชอบที่เขา ติดเขาต้องใส่ชุดให้หนุ่มเหมือนผู้ชายก็ติดเขาจะมีเคราอยู่ตรงเนี้ยเจ้าฮะ เป็นเนล นี่ไงฮัตเซฟซุดติดหนวดนี่ไง ฮาเซปซุสใช่ไหมฮาเซปซุส ฮัตเซฟซุดแต่เรานั่งอ่านกันนี่คือนั่งอ่านจนแบบจนเจมินายจนนั่งอ่านเจมินายเยอะมากเพราะแบบมันต้องคือเข้าทูมไหนก็ต้องแบบเซิร์ชเจมินายทูมนั้นเลยอะ ใช่ ตอนแรกตอนเลือกทูมว่าแบบข้างไหนดี หนูฟังพี่ตั้งแต่ทำกับข้าวจนตอนนี้กินอิ่มแล้วค่ะ
ทำกับข้าว ทำอะไร กินแบบ ทำอะไรไข่เจียวเหรอทำไมทำเร็วจังเนเฟอร์ติติใช่อันนี้ก็คือแล้วเราจบวันนั้นเราไปไหนนะสกายเราวันนั้นเราไปคาหนักต่อ อ๋อขนาดคือวิหารที่ใหคาญ่หนักคือไฮมากไลท์ใหญ่มากใช่คือไอวิหารวันแรกอ่ะมันคือ5 เอเคอร์แต่ว่ามันเชื่อมกันใช่ไหมพี่เตที่เขาบอกว่าฟาโรห์ต้องเดินมาเพื่ออะไรสักอย่างฟาโรห์ต้องเดินแบบเดินมาโชว์ตัวที่ลักซอร์คือหมายถึงมาจากคาหนักคือคาหนักเหมือนฟิลเป็นที่บูชาเทพเจ้าที่อยู่เป็นแบบที่อยู่เทพเจ้าอะไรเงี้ยแล้วก็จะถือรูปแบบถือรูปปั้นเทพหมายถึงว่าเป็นขบวนที่มีรูปปั้นเทพเจ้ามาแล้วก็เดินเท้ามาประมาณ2-3 กิโลอะไรเงี้ยอืมมาที่วิหารลักซอร์เพื่อแบบเพื่อมาเขาเรียกว่าต่ออายุความเป็นฟาโรห์ป่ะแบบว่าฟีลว่าให้รู้ว่าฉันยังฟิลเป็นฟาโรห์ต่ออายุปะเออต่ออายุแบบบอกต่อ บอกกล่าวกับเทพเจ้าใช่ไหมวิหารบอกมันคือต่อสร้างมาเพื่อต่ออายุเทพเจ้ากับประชาชนด้วยให้ประชาชนยังรู้ว่าแบบฉันยังได้รับการฉันยังฉันยังเป็นปกป้องแบบเป็นเขาเรียกเป็นประเพณีประจำปีของเขาอะไรเงี้ยชื่ออะไรจำไม่ได้ละใช่มีคนถามใช่ว่าเอเคอร์คืออะไรคะไอ้ก็คือเอเคหน่วยวัดอร์คล้ายๆขพื้นที่ครับนมนะครับขนมนั่น มีครี หม น่วย เกลียดอ่ะ เกลียดเราติดกันเกลียดได้กันมากเลยทริปเนี้ยใช่คือแบบพี่แอรินมาตลอดทั้งเนี่ยทริปเลยคือแบบใช่ชอบชแบบสุนัขอบชอบดูสัมภาษณ์ถ้าเราดูสัมภาษณ์พี่อันนี้แล้วเรารู้สึกเราถูกโดนเส้นใช่ไหมแล้วเนี้ยอืมทริปเนี้ยเวลาเราพูดอะไรเราก็จะสวยอ่ะ สวยอ่ะเกลียดอ่ะสวยอ่ะ อะไรก็เป็นไปหมดเลยอ่ะคือแบบไอ้ทริปเนี่ยคือแบบว่า2 อย่างที่มาบ่อยคือพี่แอรินกับหมูหกกับหัวเราะหมูหกใครเคยหัวเราะแบบเป็นหมูหกบ้างครับที่เป็นอย่างเงี้ยทำไงดีสกายทำไงดีอะเงี้ยคือเอางี้คือเราชอบเจออะไรแล้วหัวเราะมันมีอยู่ครั้งนึงที่เราหยุดหัวเราะกันไม่ได้ที่เราแบบเราหยุดหัวเราะกันไม่ได้เรื่องอะไรเรื่องที่พอไกลพูดอะไรไม่รู้เราก็หัวเราะกันแล้วเรา ใช่ไม่แต่ว่าแล้วแบบบอกแต่ว่าทริปนี้มีความ Amazing อย่างหนึ่งคือเราพูดอะไรแบบพร้อมกันหลายทีมากจำได้ปะใช่แชร์เซแบบมเบนเซลทุกอย่างแบบเลยเหมือนว่าพูดออกมาพร้อมกันประโยคเดียวกันอะหลายทีมากแบบอย่างอืแบบจนงงมอะ คือไม่ว่าจะเป็นประโยคแบบด้วยอารมณ์บริบทไหนแบบดีใจโกรธเกรี้ยวกใช่ราด คำหมูอูดในสตอรี่ลาเหรอมีคนถามใช่ป่ะในสตอรี่ลาที่สกายลงมีคำหมูอูดป่ะ ใช่มีหมูอูฐลามีหมูอูฐอ๋อที่ถามว่าในนี้มีสัตว์กี่ตัวใช่ป่ะใช่ไม่ที่จริงถ้าจะให้เล่ามันจะเดี๋ยวไว้ค่อยเล่าในความรู้อันอื่นอันนี้เป็นรีแคปไปเฉยๆนะแต่แล้วถ้าความรู้เรื่องอียิปต์ยุคต้นยุคกลางยุคปลายพีระมิดยุคไหนอะไรเงี้ยแบบไว้มันจะเป็นใช่ใช่ข้อมูลมันจะหนักลึกเกินไปเดี๋ยวไว้ค่อยที่อื่นแต่ว่าอันนี้เอาไว้เอาเขาเรียกว่าคำสตาร์ทรถเครื่องสถานรถกึ่งอ่ะเนาะเนาะเนี่ยใช่เหมือนอือยู่มเฮ้ยพี่เต้แต่เราน้องเจอสิ่งที่แตกต่างสิ่งที่เหมือนกับพี่เต้อีกอย่างหนึ่งไงคืออะไรอันนี้เป็นเรื่องของฟิสิกอลคืออะไรอ่ะ อ๋อ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะกัมมี่ถ้าเป็เขาเรียกนภาษากัมมี่สคัมายมมิ่งสมาที่อันนี้คือเรียกให้ดูน่ารักแต่ว่าอีซิงมันเร็วมากมันชอบเรียกว่าเงิงซึ่งเงิงเอาไว้ใช้กับม้ากับหมาเวลาเงสกายนึกออกปะงม้ากับหมามันจะมีสองเอตรงเนี้ยเงิงใช่แล้วอีซิงชอบบอกว่าพี่อย่ามีเงิงนี่คือแบบว่าเหงือกเยอะอะเราเป็นคนเหงือกเยอะเหมือนกันเหมือนอีกคนคือแจนมีคนบอกว่าคนที่ชอบหัวล้อหมูก็คือน้องกันเฮ้ยจริงเหรอกันไหนจริงเหรอน้องกันเหรอน้องกันนะใช่ไม่เคยได้ยินเลย อ๋อใช่เหมือนเคยได้ยินน้องการชอบหัวเราะหมูออกทริปนี้มีจริงเหรอวล็อกให้ดูไหมมีบัสกายเราเอาพูดจริงป่ะทุกคนเรายังติดค้างวล็อกไว้ตั้งแต่ตอนไหนตอนไปพม่ายังไม่ได้ มาเหตุการณ์ล้านอย่างเนี่ยคือไปต่างประเทศกับพี่เต3 ประเทศคือมีความลิฟชุบหลายหวยกันทุกประเทศเลย จริงคือแบบมันมีแต่ก็มันก็จะเป็นความทรงจำดีนะเหมือนมันก็ทำให้เรื่องทริปจำได้แต่ถ้าไม่ใช่เกิดก็ใช่จะดีกว่าเดี๋ยวกลับไปต่อที่ไหนคาหนักใช่ไหมเมื่อกี้เราอยู่คาหนักใช่ไหมเราอยู่คาหนักแล้วเราก็จบวันที่คาหนักแล้วจะบอกว่าใช่คาหนักที่สวยมากคาหนักอ่ะเป็นที่ที่สวยมากแล้วเราก็จบวันด้วยความรู้สึกที่ดีมากเพราะว่ามันเขาปิดประมาณ5-6 โมงป่ะสกาย5 หรือ 6 โมงนะ 5 โมงเลย5 โมงแล้วก็พระอาทิตย์กำลังเราตกเลยนะตอนนั้นอะไม่ได้ตดแล้วมันเหมือนแบบพอแสงมันตกกระทบแบบพวกวิหารนะมันสวยมากเลยเนอะอืแบบมมากๆเดี๋ยวจะลงรูปให้ทุกคนดูสวยแบบมากๆแล้วก็อากาศเริ่มเย็นแล้วเราก็เดินแล้วก็เดินถ่ายรูปไปแล้วก็แบบ
มันแต่เสียฟ้าดายมันเนาะสวย ที่เราบอกว่ามันมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวอะไม่น่าแบบไปอยู่ไอ้ฮัตเซปซุสเลย ใช่เราเสียเรามีเวลาอยู่ที่สวยที่สุดแบบของวันอ่ะแค่ชั่วโมงเดียวอะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆใช่ที่คานักคนอยู่นานๆเลยอะมัน60 หรือ 80 เอเคอร์ไม่รู้อะใหญ่มาก แล้วเราก็รีบเดินกันใหญ่เลยเนอะหมายถึงว่ามันเลยทำให้เราแบบไม่ได้ appreciate กับตรงไหนนานๆเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนั้นคือที่พี่เตเดินหลงไปแบบว่าคิดว่าพวกผมใช่ใช่เดินเข้าไปกันแล้วเดินหลงใช่เดินไปคนเดียวนานเลยแล้วก็ที่มีเสาอะไรนะโอเบลิสโอโอเบโบโอเบลิสที่โอเบลิสปะเอาไปให้ฝรั่งเศสใช่ไหมที่เอาไปให้ฝรั่งใช่เศสใช่แลกกับนาฬิกา นาฬิกาที่ฝุ่น ที่ ฝุ่นเกาะ โอเบลิสใช่เสาโอเบลิสใช่ครับใช่เราก็จบแล้วก็เสร็วันที่จแล้วที่นี่เอาเราแล้วเราก็ไปกินข้าวผมไปกินข้าวกินข้าวไอ้ฟาร์มกินข้าว ฟาร์มฟาร์มอูฐฟาร์มแพะฟาร์มอียอนี่แหละอียอหมูหกอะใช่ปะอ๋อวันนี้ใช่ไหมใช่เรากินใช่ข้าวใช่ใช่ฟาบิยอแล้แล้วฟาร์มวเราระแวอียอเนี่ยงกันหมดเลยคือเขาอะขนาดเขาเป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่ามันถ่ายกับอูฐได้เราก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายเพราะเรากลัวเขาจะเก็บเงินเออเราอะใช่ใช่แต่แบบเขาสุดท้ายเราก็บอกให้อาถ่ายอยู่ดีหารได้นะอืมใช่แต่เรากลัวว่าถ้าหยิบอาหารแล้วจะเสียเงินเรากลัวทุกอย่างตอนนั้นอะใช่ เราขี้งกกันเหมือนกันเนอะ เรียกว่าระวังตัวใช่แล้วระวังตัวก็เนี่ยแหละจ่ายก็ก็ได้แต่ไม่อจบเย็นยากจ่ายวันนั้นแล้วก็คือถ้าไม่จำเป็นแทนที่เป็นวันที่เหนื่อยมากเพราะเราอะทุกคนคิดดูนะเรานั่งบอลลูนแต่เช้าไปสุสานต่อมาเสร็จมาวิหารแล้วแดดวันนั้นแดดเปรี้ยงทั้งวันนึกออกปะสุสานนี่คือแดดแบบเหมือนเดินในทะเลทรายอะ ใช่พี่เตแต่ตอนเราไปให้ให้สัตว์อะต้องเล่าเรื่องอียอก่อนอ๋อ ลงไปแล้วหนึ่งอียอกัดเท้าผมแต่ว่าไม่ได้กัดแค่เท้าผมพี่เตเข้าไปถ่ายรูปต่อกัดก้นกัดกัดตูก้นดอียอกับก้น วันที่เท่าไหร่แล้วนะหนูกินข้าวอิ่มละนี่วันที่เท่าไหร่เองอย่าเพิ่งอิ่มอะวันที่อย่าเพิ่งอิ่มเพราะว่านี่คือเป็นสัตว์ตัวแรกที่โดนที่เทเดวันโดนกัดโดนกัดเดี๋ยวมี แล้ว coming soon อีกแล้วก็เนี่ยแหละก็โดนลากัดก้นสกายโดนกัดเลยนะผมโดนกัดเท้าก็ใช่แล้วก็ก็เสร็จวันนี้คือเป็นวันที่ลองเดย์มากเสร็จปุ๊บเราก็นึกว่า5-6 โมงกลับมากินข้าวเสร็จจะได้นอนที่นี่ปรากฏไม่ครับเราต้องบินกลับไปไคโรนั้นเลยตอนไฟ5 ทุ่ม4 ทุ่มใช่ปะใช่ใช่ปะใช่เอ๊ะใช่เพราะเราอยู่เพราะเราอยู่ลักซอร์ได้แค่2 วันแล้วอ๋อเราก็ต้องใช่ที่พี่เตกลับไคโรบอกว่าเอาต้องเก็บกระเป๋าเลยลงมาใช่ เลยเหรอตอนนั้นน่ะแล้วก็ใช่แล้วก็รีบเก็บความพีคก็คือเราในความเหนื่อยนั้นของเราว่าเพราะเราตื่นแต่ตี 4มา3 วันแล้วไม่นอนบนเครื่องวันหนึ่งตี 4 2 วันใช่ไหมแล้ววันอืมเนี้ยเราอยากจะนอนมากแล้วแต่ปรากฏว่าเราต้องขึ้นไฟล์ประมาณ5 ทุ่มกลับไปที่ไคโรแต่ปรากฏว่าอีเมลมาแจ้งว่าไฟล์ขอเลื่อนเป็นเท่าไหร่นะตีตีเลยสองตี 2 กว่าซึ่งเราแบบก็เลยไม่รู้จะทำไงก็เลยซื้อไฟล์ใหม่ซึ่งเป็นไฟล์จากห้าทุ่มที่เราอยู่เป็น5 ทุ่มครึ่งสรุปอืมไฟล์5 ทุ่มครึ่งที่เราซื้อก็ดีเลย์อีกเหมือนกันดีเลคือหมายถึงว่าย์ซื้อใหม่ก็ดีเลย์ใหม่อีกแต่ว่าใช่ในความโชคชั่วโมงเดียวปะดีเนี่ยก็คือดีเลย์ดีเลย์น้อยกว่าอันนั้นนิดนึงส่วนก็เป็นตี 1อะไรอย่างงี้ปะประมาณนั้นนะชั่วโมงประมาณเราชอบมากตอนที่เรากำลังต่อคิวขึ้นเครื่องทุกคนเราเจอโอ้เรา เราเจอคนไลทุยเยอะมากที่แอร์ไม่พอร์ตโดเมสติกไม่เราเจอคนที่ห้อยตุ๊กตาเพิ่มพูนที่เขานั่งแล้ว อยู่แล้วตอนแรกเตะกับสกายเหมือนเราหันไปเห็นเพิ่มพูนใช่ไหมก็สะกิดกันแล้วคือไม่รู้จะพูดถ้าพูดว่าเพิ่มพูนเขาก็จะรู้ว่าเราพูดถึงเพิ่มพูนก็เลยพิมพ์ไลน์หาสกายว่าเพิ่มพูนเพิ่มพูนแล้วสภาพกพอไม่ใช่แค่เพิ่มพูนมีอะไรนะโดเมียมาอีกตัวปะโดเมียโดเมียใช่โดเมียเฮ้ยทำไมมีคนมาคอมเมนต์ตอบว่าเพิ่มพูนกับเมี่ยงครับหรือว่าเป็นคนที่เมี่ยงเราเจอเขาจริงเหรอใช่ปะ มาด้วยเหรอสวัสดีครับเนี่ยเขาคุณพี่พิมพ์ว่าพี่เพิ่มกับเมี่ยงครับใช่ปะพี่ฝ้ายมาเนี่ยใช่ปะเราเจอพี่ฝ้ายมาเนี่ยปะถ้าใช่ให้ถ้าใช่ให้พิมพ์ชื่อฟาโรห์องค์ไหนมาก็ได้ครับที่ไปเจอมาเราจะได้ดูว่าตัวจริงหรือเปล่าเฮ้ยใช่แล้วปะ เขาพิมพ์มาบอกฟาโลช่องไกลบ้านครับ ฟาโรห์สคาเดมี่ค่ะไหนมาไม่มาเลย แล้วจำได้ปะที่ตอนแรกเราบอกว่าอุ้ยคนลีนหรือคนไลใช่ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นต่างชาติหรือเป็นคนไทยก็เลยไม่กล้าพูดภาษาอะไรออกมาเลยสักภาษาเราก็เลยไลน์ไม่คุยกันแทกล้าทักน ใช่เขาบอกผมเองเฮ้ย
สวัสดีครับวันนี้ยินดีที่ได้เจออีกสวัสทีดีครับในไลฟ์นะครับเอ้นั่นแหละยนี่มาสคอตลูกหลาน around the world นะใช่โหโอเคแล้วเราก็ขึ้นไฟนั้นซึ่งมันเราเพิ่งมารู้ความจริงว่าเป็นไฟแบบเหมาลำอ่ะไฟเช่าเหมาลำมาอีกทีหอืมนึ่งอ่ะใช่แล้วพอเราไปถึงใช่ป่ะมันก็คือถึงประมาณตีหนึ่งตีสองไงป่ะ ประมาณนั้นนะเอ้ยก็คือน่าจะก็คือประมาณนั้นแหละเราอยู่เราไปถึงแล้วหนาวมากแล้วรถก็มารับผิดที่อีกเราเข็นใช่กระเป๋าออกไปแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนอะมันแบบวุ่นแบบมันเราโมวุ่นวาโหกันมากยมากและในความเหนื่อยและโมโหนั้นทำให้เราแบบสนุกกับการสะบัดเราสะเราสะบัดสนุกกับการคำหยาบทุกอย่างที่มีในพจนานุกรมพูดไปเรื่อยๆพูดแบบเหมือนเราตอนนั้นอ่ะเหนื่อยก็เหนื่อยหนาวก็หนาวรถก็ไม่มารับอะไรก็ไม่รู้แบบมีแต่ความซวยอ่ะสุใช่ดท้ายเราก็ ตอนนั้นคือเป็นร่างอวตารละคือแอรินหายไปแล้วจะไม่แล้วก็แบบโอ้โหเจ้าแม่กาลีแปลงร่างนะตอนนั้นอะเทพีสงครามชื่ออะไรนะพี่เต้เทพีสงครามมาชื่ออะไรนะอ๋ออ๋อเออทีวีสงครามชื่อฮะฮอนคู่ก่อนเร็วๆสองคล้ายๆฮัตเทพีที่เป็นสิงซึซุงป่ะหัวสิงโตอ่ะสิงโตชื่ออะไรนะฮะฮะเฮอะไรวะเฮ้ยเทฟีเฮเร็วๆทุกคนเทฟิพิมพ์มาถ้าใครพิมพ์ใช่มาก็ฮับเซตอะไรอ่ะไม่ใช่เฮราครับของอียิปต์อ่ะที่เป็นเทพีที่ดุมากที่เป็นแบบหัวเป็นสิงโตอ่ะที่เป็นเทพีชื่ออะไรนะแข่งสงครามกระหายเลือดโรคระบาดเทพีที่ต่อใช่สู้รบเก่งแล้วก็คือเทพประกรณามของอียิปต์จะมีความแต่ว่าจะมีความเทียบเคียงได้กับมิโทโลจีของกรีกกรีกนะอ่ะมันจะมีคือครับอย่างแบบเฮราก็จะมีความเป็น เอ้ยหมายถึงว่าผู้ผิดอาทีนาก็จะมีความเป็นเทพีไอซิสอะไรอย่างนี้นิดนึงปะใช่เดี๋ยวนะเฮปไม่ใช่ครับไม่ใช่ยังไม่มีคนพิมพ์ถูกมาครับฮอนคูสองพใช่ยางค์ไม่ใช่ไม่ใช่แฮร์ริสครับไม่ใช่อาเทนาฮอรัสครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับฮอนคูกับพระแม่อุมาไม่ใช่ครับเฮริส เกลียดเกลียดอ่ะ เออเซกเมนต์พูดผิดไม่ใช่ฮอนคู ไม่เซกเมนต์ใช่ฮอนคูกขอโทษครับแต่พี่ซิกเมนขอบคุณมากครับพี่เต้าหลวงแห่งเมืองวายครับเซกเมนต์ครับใช่เทพีเซกเมนต์ คือเราตอนนั้นเรามีเซกเมนต์มาเลยอ่ะแบบโมโหอ่ะองค์ลงมาหุ้ยแต่พูดถึงเทพอ่ะสกายคือความหเรามายตรงกับเราเทพไหมไม่สกายคือความหมายตรงกับเทพฮอรัสมากเลยปะอ๋อฮอรัสฮอรัสคือเทพคือลูกของโอซิริสลูกของลูกของโอซิสซึ่งเป็นเขาเป็นเทพแห่งท้องฟ้าก็คือสกายใช่ปะแล้วฮอรัสเป็นลูกของโอซิสซึ่งเป็นเทพแบบพระอาทิตย์อ่ะก็เป็นแบบชื่อวงละวีก็แปลว่าวงของแบบพระเป็นใช่ลูกที่เราเอ้ยซึ่ง คุยกันนะซึ่งสกายคือแบบแมทช์กับฮอรัสสุดๆเลยหมายถึงว่าแบบเป็นความแบบใช่ชื่อสกายคือหมายถึงว่าเป็นเทพท้องฟ้าแล้วก็เป็นลูกของพระอาทิตย์อะตรงมากเลย เดี๋ยวพี่เต้ต้องเป็นเทพเลยเทพเรเทพราเพราะเป็นพระอาทิตย์ใช่ปะ โอซิริสเอ้ยโอซิสเป็นเทพแบบหลังอะไรนะหลังความตายด้วยใช่ปะใช่เทพแห่งก็คือแบบที่ที่ที่เขาสร้างพีระมิดสร้างอะไรต่างๆก็เพื่อแบบไปวิหารอะเพื่อไปเจอโอซิริสใช่อยากกินมะม่วงสุกต้องเอาไปต้มไหมคะเพราะอะไรพวกเราดิบเหรอเจอมัมมี่ไหมเจอครับโอเคนี่ก็คือก็เลยจบวันที่ลักซอนแล้วเราก็มาต่อที่ไคโรถ้าเราคร่าวๆคืออีกวันหนึ่งเราก็ตื่นไปพีระมิดกันใช่ปะ ใช่วันแรกไปเจมเลยปะออกไปเจมก่อนไปเจมก่อนไปเจมแล้วความพีคคือตอนไปเจมคือมีเวลาแป๊บเดียวอ่ะใช่ปะเพราะเราตื่นตื่สายกันนสายปะอ๋อที่ตอนแรกตื่นสายมีวันไหนวันที่เราบอกจะตื่นแบบฟิตเนสกันแล้วก็พอนาฬิกาปลุกแล้วเราก็ลืมตาขึ้นมามองหน้ากันแล้วก็เหมือนแบบไม่พูดอะไรก็เข้าใจกันทุกคำก็คือไม่ไปอ่ะก็คือนาฬิกาปลุกแล้วก็ใช่คือที่จริงกับแพลนว่าจะฟิตเนสก่อนแล้วค่อยออกไปคือแบบแฟนว่าฟิตเนสกินอาหารเช้าแล้วออกปรากฏพออืม นาฬิกาปลุกดังแล้วก็มองแล้วก็นอนต่อก็นอนต่อเลยก็แบบเพราะแบบเป็นโรงแรมที่ดีมากเลยที่เราไปพักคือแบบแพง7 ดาวแล้วแบบรู้สึกอยากใช้ฟาซิลิตี้ให้คุ้มค่าเงินที่เสียไปใช่ ก็เลยนี่แหละแล้วก็เลยไปเดินเจมด้วยความที่ตื่นสายก็เลยเดินเจมได้แค่ประมาณ2 ชั่วโมงวัสกายใช่สามประมาณนั้นแต่ว่าสามแต่ว่าชั่วโมงเจมอะคือก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะใช่ไหมหลักๆก็จะมีตูตันแต่ว่าถ้าพูดตรงคืออลังการมากเนอะเหมือนที่เขาใหญ่อะที่พื้นที่เขาใหญ่อืมแต่ว่าตรงที่ใหญ่มากแลตรงนด์สเคปตรงที่ควรไปดูที่สุดก็ตูตันปะก็แบบอลัตูตันงสุดเลยแล้วก็มีเรือฟูคูอ๋อใช่ไหมเรือที่เอาไว้ขนเรือขนมอใช่ปะใช่ขนมอ
เรือเฮ้ยซึ่งเป็นเรือไม้ที่แบบว่า เราไม่น่าเชื่อเลยว่าสภาพแบบเรือไม้จะสมบูรณ์ขนาดนั้นในแบบระยะเวลาหลายพันปีอะเนอะหมายถึงว่าแบบไม่น่าใช่ใช่เชื่อเลยคือเป็นเรือของฟูคูใช่ไหมพี่เต้ใช่คูฟูกู ใช่ปะคู ใช่ปะคูฟูปะกษัตริย์คูฟูก็เป็นใช่ฟูฟูกษัตริย์ของอียิปต์แบบอีโอยิปต์เก่าคิงดอมอียิปต์เริ่มโออืม คิงดอมซึ่งแบบก็เป็นคนสร้างพีระมิดที่กินกิซ่ากำลังจะบอกกินซ่ามัน กินซ่าไปญี่ปุ่น เนี่ยไปหลายที่เกินไง เยอะเยอะโอเวอร์โหลดได้นอนกันบ้างไหมคะเนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้นอนทุกคนคือทำงานเหนื่อยมานึกว่าจะได้พักผ่อนปรากฏไปที่จริงแต่ละที่โอ้โหเหมือนเข้าค่ายเนาะตื่นตี 4ไปเจอที่บอกว่าความร้อนแต่สิ่งที่เราเหมือนกันหลายอย่างมากในไอความคิดการแบบพูดเราเหมือนแต่สิ่งที่เราไม่เหมือนกันอย่างหนึงคือสกายเป็นคนหลับง่ายมากที่บอกว่าบนรถใช่ใช่ใช่สกายบอกว่าสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือนี่หลับยากมากสกายหลับง่ายมากก็อีกวันหนึ่งเราก็เลยไปพีระมิดก็จบวันนั้นก็จบแค่นั้นป่ะแล้วเราก็ไปซื้อเอาที่เราเหมือนกันอย่างหนึงคือเราชอบซื้อของเพราะแบบเราซื้อสร้อยคออะไรที่เป็นนั้นกันมาเยอะมากเลยของอะสร้อย อ็อกเซสซอรี่ accessory souvenir ใช่แต่แบบตอนไปซื้ออ็อกเซสซอรี่จำได้ไหมพี่เต้สิ่งแรกที่ถามคือแบบนี่ของเก่าหรือโอ้เอ๊ะของใหม่เป็นของเก่าหรือเปล่ากลัวแบบมีพลังบางอย่างแล้วก็อีกวันหนึ่งเราก็ไปพีระมิดกันปะวันสุดท้ายวันที่ไฮไลท์สุดแล้วที่เราใส่ชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรสกายรู้ปะไม่รู้ชื่อมันมีชื่อเพราะว่าตอนเราใส่อ่ะพวกคนอียิปต์อะเขาชมว่าชุดตึ๊ดสวยมากเลยนะขึ้นต้นด้วยตัวมัน พีมั้งจะไม่ผิดชุดอะไรทุกคนใครรู้ชื่อบ้างพาอะไรสักอย่างวะตึ๊ดนั่นแหละแล้วเราก็ไปพีระมิดวันนั้นก็เป็นวันร้อนๆวันหนึ่งอะเนอะแล้วก็ดูพีระมิดก็ใหญ่ๆร้อนๆเล่าแบบโดยย่อแล้วเราก็ไปขี่อูฐกันแล้วก็ขี่อูฐอ่ะก็ที่เล่าไปตอนแรกอ่ะคือเตขี่ตัวก่อนสกายตัวที่แล้วตอนที่จอดอ่ะตอนที่อูฐจอดแล้วเขาจะถ่ายรูปอะตัวของสกายมันก็เอาหน้ามาใกล้ๆอ่ะแล้วประเด็นคือความพีคคือเตอ่ะ ไปกินข้าวไปกินข้าวที่ก่อนนั้นมาแล้วด้วยความก็ว่าไม่ใช่วันนั้นร้านด้วยนะวันร้านอาหารก่อนนั้นมาไทยใช่ปะเขาให้ร้านเขา อาหารไทยเขาให้อินทผลัมมาแล้วเตะจำได้ว่าย่าเคยสอนว่าอินทผลัมมันเป็นผลไม้ที่แบบให้พลังงานได้ดีแล้วมันลูกเล็กๆแล้วมันก็เก็บได้มันแห้อืงๆอะไรอย่างนี้มเตะก็เลยห่อใส่ทิชชู่มาแล้วแบบสอืมา5 ลูกมคิดว่าแบบเหมืไม่อนย่าชอบสอนว่าถ้าไม่มีอะไรกินจะได้แบบเป็นเสบียงติดตัวแล้วแบบมันก็มีประโยชน์มีวิตามินแร่ธาตุเยอะแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบก็เลยติดตัวมาในกระเป๋าใส่กระเป๋าโน่นนี่นั่นมาใช่ปะปอืมรากฏ อยู่บนรถนั่งตู้เหมือนทุกเรามันหล่นแล้วก็นั่งทับไอ้เสื้อเนี่ยนั่งมันแล้วมันแตกนี่มันเราแตกเละอยู่ข้างหลังอะมันอึเลยอะแบบมันน่าเกลียดอะมันก็แบบเป็นรอยสกายทักแต่แรกก่อนแล้วประเด็นคือพอเราขี่อูฐอะยังไงนะสกายคือสกายอยู่ข้างหลังคันหลังใช่ปะใช่ใช่อยู่ข้างหลังสุดแล้วก็ผมก็งงว่าเอ้ยอูฐผมมันไปยุ่มย่ามอะไรกับตรงพี่เตตอนแรกก็นึกว่าแบบว่ามันเป็นคู่กันหรือเปล่าหมายถึงว่าเป็นสาเป็นแฟมีภรรนกันหรือเปล่ายากันหรือเปล่าแบบฟีเออลแบบว่ามันอาจจะแบบคิดถึงกันอยากแบบอยากนัวเนียกันอะไรก็เลยเอาหัวมาใกล้ใช่ๆปรากฏมันเอาฟันมาชนเตะแล้วมันมากัดแบบซึ่งจะหมุนจะแบบมันจะกัดหลังแล้วฟันมันทั้งแข็งทั้งเหม็นมีคราบแข็ง พลักเต็มเลยอะแบบอุบาทอ่ะคือแบบมันแบบน่าเกลียดอ่ะน่าเกลียดอ่ะอุบาทอ่ะแล้วมันพยายามจะมากินอินทผลัมที่อยู่ติดหลังเตแน่เลยอุบาทอ่ะเกลียดอะแล้วมันไม่ออกด้วยไงคือแบบพยายามจะช่วยเช็ดออกมันไม่ออกสักทีแล้วแบบอินทผลัมมันแบบมันเหคือมันเป็นนียวไง อินทผลัมที่แบบว่าเขาไปทำอะไรมานะพี่เตที่มันทำให้มันแบบไปเชื่อมไปเชื่อมเหรอไปแบบเรียกว่าอะไรไปผ่านกระบวนการมาใช่ใช่คือแบบอยู่ได้เป็นเดือนอ่ะเขาบอกอ่ะมันเก็บได้อ่ะคิดแต่แบบพูดตรงนะปากอูดนี่คือเหม็นเน่าจริงๆคือแบบอยากอยากแปรงฟันให้อะคือมันเน่ามันเน่าอ่ะก็มันเปิดปากแล้วมันแบบฟันมันแข็งมากใช่ไหมฟันมันแข็งแบบ ฟันแข็งมันคือชนแล้วแบบมันเจ็บเลยอ่ะแบบฟันมันแข็งมันกลัว เดี๋ยวนั่นแหละแต่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะการนั่งอูฐแต่ว่าครั้งเดียวพอใช่ไหมจะโดนอูดกินอยากส่งยาสีฟันให้เลยอยากให้อูดเป็นพรีเซนเตอร์ยาสีฟันสักยี่ห้อ ใช่คุณใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับใช้หน่อยอยากบอกไว้ใช้หน่อยเฮ้ยแต่เขาบอกอูฐมีคนพี่ป๊อกกี้บอกว่าอูฐน่ากลัวมากนะถ้าอูฐพยศจริงเหรอถ้าอูฐอาละวาดมันน่ากลัวเหรออูฐพยศเหรอ
อูฐน่ากลัวมากอูฐพยศคือน่ากลัวเจอแต่มันเป็นยังไงอ่ะคือแต่คิดว่าม้านะคืออูฐมันดู energy ไม่ได้เยอะมากป่ะหรือเยอะหรอมันจะคลั่งว่าเหรอครับก็น่าจะเยอะได้นะ แต่แค่อยากบอกอูฐว่าแบบถ้าพูดกับอูฐได้นะกินปากไม่ใช่เรื่องตลก โฆษณาต้องเข้าแล้วปะมันไม่ได้มึงจะพยศยังไงแต่มึงต้องแปรงฟันก่อนคือดุได้ แต่ถ้าเฟียสแล้วอ่ะต้องแปรงฟันด้วยไม่แล้วไอ้ตัวที่เหม็นคือตัวที่ผมขี่ตัวพี่เตนะ เหมือนหมดเหมือนทุกตัวก็คือกินแล้วกินตัวอูฐคือแต่มีคนบอกเขาบอกว่าอูฐกินได้ใช่ไหมสกายเออเคยเห็นเหมือนกันเคยเห็นรีวิวก่อนมาเขาบอกเนื้ออูฐอร่อยมากแต่พวกเราไม่กล้ากิน ใช่แล้วเขาบอกว่าอะไรนะอูฐจะไม่ป่วย โอ้โหอูฐจะไม่ป่วยเลยตลอดชีวิต แต่จะอะไรเลย ตุยกันเลย ตายเล ครั้ง ย เดียวตุย คือสรุปดีป่าววะก็คือแบบมึงไม่ป่วยเลยแต่มึงตายเลยทีเดียว แล้วก็อาจจะดีอาจจะไม่ต้องเจ็บป่วยบ่อยๆโควิดก็ไม่ติดนะคิดในแง่ดี ใช่ใช่เราก็เลยจบวันนั้นแล้วเราก็ทำอะไรนะก็จบเดี๋วัยวนเรารีวิวหน่อยไหมรีวิวไอ้ตรงพีระมิดที่เราเข้าไปหน่อยไหมอ๋อเราไปตรงสุสานของแบบคือพีระมิดอ่ะเขาก็สร้างของฟาโรห์องค์หนึ่งใช่ไหมแล้วก็รอบๆพีระมิใช่ดใหญ่ก็จะมีพีระมิดแบบพีระมิดจูมูจิมิที่เป็นของแบบที่เขาสร้างให้แม่ให้เมียให้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอืมแล้วเขาก็เปิดให้ลงของแม่ของเมียได้สักอย่างหนึ่งปะใช่ปะสกายใช่ครับของมเหสีคนที่เท่าไหร่ไม่รู้อะไม่ใช่มเหสีหลวงอะใช่ที่เขาใช่บอกว่ามีคนหนึ่งที่มีเมสีกี่พันนะ6,000คนปะกี่คนโอ้คนนะ เยอะมาก เยอะอะเยอะอะเยอะนั่นแหละแต่ว่าลงไปคือไม่มีอะไรเลยเนาะใช่แต่ว่าความพีคคือทางเข้ามันแคบมากเดี๋ยวจะลงคลิปให้มากทุกคนดูเป็นเป็นแบบทางเข้ามันลงไปแบบแคบแบบมีคือเขาเตือนเลยว่าคนที่เป็นโรคกลัวที่แคบอะห้ามลงไปแล้วคนที่แบบกลัวอืที่มมืดอะไรเงี้ยห้ามลงเนี่ยแต่ก็แต่กระแสก็ลงไปแบบแต่เราชอบแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนคือเราชอบฟีลลิ่งการรู้สึกเหมือนผจญภัยในมันแอดเวนเจอที่เราร์นะที่เราคุยกันว่าอยากแบบอยากมีโมเมนต์ที่เราเจออะไรคนแรกแล้วก็แบบเฮ้ยพอขุดแล้วเจออะอยากมีโมเมนต์นั้นอะ ใช่เพราะว่าไกด์ก็บอกเหมือนกันว่ามันมีแบบพีระมิดที่คิดว่าอาจจะยังไม่เจออีกหรือว่าทูมที่แบบว่า undiscover อีกเยอะใช่ใช่ใช่ซึ่งที่ทางเพราะที่ลงไปเขาบอกอะไรก็ยังไม่เจอเลยโยพัตรายังไม่เจอปะที่เขาบอกอืมหรือใครสักคนหนึ่งที่เราลงไปอันนั้นอ่ะยังแบบอากาศใช่แล้วอากาศน้อยมากเฮ้ยแต่เราไม่อืม ค่อยรู้สึกว่าอากาศน้อยเนี่ยเราก็ยังหายใจได้ปะใช่แต่ว่าหลุมนั้นคือหลุมที่สั้นอันที่เขาบอกว่าลงไปแล้วหายใจไม่ได้น่าจะเป็นอันใหญ่ที่เขาบอกว่ายาวอะที่ใช้เวลา45นาทีอะโหถ้าอยู่15 ทีก็เราอยู่นั้นแค่กี่นาทีเองอะเราอยู่นั้นแค่แป๊บเดียวปะใช่เราอยู่นั้นประมาณกี่นาทีเองอะประมาณแบบ10 นาทีสิบไม่ถึงสิบนะไม่ถึงเออลงไปถ่ายเฮ้ยถ้ารูปถ่ายรูป45 นาทีจะเป็นไงเนอะอยากเออแอบแล้วประเด็นคือมันเป็นวันเวย์ซึ่งแบบว่าไม่ได้มีแบบโพลิสมาบอกว่าเลนนี้ตาคุณนะตาคุณเดินคือแบบใช่ใช่ตามเซนอะกลับตัวก็ยากอะอืมไปต่อก็ไม่ถึงเนาะยากจริงก็เป็นประสบแต่สรุปว่าเราไม่ได้เข้าอันใหญ่เพราะมันนานใช่ไหม ใช่เขาบอกว่าแล้วมันไม่มีอะไรด้วยไงแต่ก็ไม่มีอะไรจริงๆอ่ะมันคือแบบแต่ทางถ้าสมมติแคบถ้ามีเวลาก็อยากเข้านะเพราะรู้สึกว่ามันก็จะๆใช่ได้ฟีลลิ่งของการแบบว่าเอเข้าไปสำรวจออะไรบางอย่างอะชอบฟีลลิ่งนั้นแต่แค่เราเวอืลาไม่พอม เฉยใช่แต่กลับมาต้องไปฝังเข็มอะเพราะว่ามันต้องก้มแบบก้เออมแบบใช่ใช่ใช่เหมือนมันคนคนแก่หลังแบบเดี้ยงอะเอเป็ดน้อยชออบคนนี้บอกว่าพี่เราอุตส่าห์พูดเรื่องอียิปต์ตั้งนานให้ทายเขาคอมเมนต์ว่าอะไรสกายคนนี้เขาคอมเมนต์ว่าอะไรลองพูดคำว่าอ้วมหน่อยค่ะเกลียดอะพูดเรื่องอียิปต์ตั้งนานอ้วมอ่ะเดี๋ยวโดนลูกเดี๋ยวโดนอ้วมต่อยหรอก แล้วเราก็ไปรับพลังด้วยพี่เต๋จำได้ไหมอ๋อใช่เขาบอกว่ามันจะมีพลังที่แบบอันนี้คือสายคือเราที่เราเข้ากันได้อย่างหนึงเป็นเพราะเราเป็นคนตัวเอ็นมากๆกันเราเป็นคนอินทูอิชันกันมากๆคนแบบว่าคือถ้าเป็นเราคนอินทูอิชันคืออย่างเราจะมีความแบบว่าพอเห็นอะไรเราจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกอย่างที่สกายสามารถร้องไห้ได้สามารถร้องไห้จากการเออที่เราที่แบบเหมือนในสิ่งนี้แล้วเราฟีลที่เรามีจำได้ไหมที่เราเหมือนที่เราจับแล้วเราก็สัมผัสแล้วรู้สึกว่าถึงพลังอ่ะซึ่งถ้า ใช่ใช่ที่มิวเซียมบ้านมิวเซียมหลังๆอะใช่หรือแบบเหมือนหรือที่แบบเป็นทูมที่เราแบบจับเสาหินแล้วรู้สึกถึงพลังที่ดีอะไรเงี้ยอืมถ้าเป็นคนแนวแบบอยู่กับความเป็นจริงมากๆอย่างนี้หินไปคงแบบว่าเป็นไรอ่ะคงมีสิ่งนี้เป็นไรใส่เราก็แค่เสาเออหินธรรมดาเนี่ยใช่แต่เราแบบเราเป็นสายแบบจินตนาการเยอะไงเราก็จะแบบเราก็จะชอบอะไรพวกเนี้ยแล้วเราอะไรนั้นที่เราจะเล่าคือไงนะเราไปเอออะไรนะคือมีคนบอกมาว่าให้ไปรับพลังระหว่างพีระมิด
2เราอันก็เลยไปยืนแล้วก็อันรับพลัใช่งกัน แล้วไปยืนรับพลังอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาบอกเป็นจุดที่เชื่อมพลังจักรวาลอะไรเงี้ยเราก็แบบใช่ไปรับแล้วเราก็แต่ว่าก่อนคุยกันก่อนรู้สึกดีก่อนอ่ะไปก็คือทำการบ้านก็แบบเสิร์ชเจมินายถามเจมินายว่าตรงไหนคือที่รับพลังงานแล้วเจมินายก็บอกว่าจุดสามเหลี่ยมตรงบนสุดของพีระมิดอะคือที่พลังงานแรงที่สุดใช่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 แต่เราก็ไปตแล้วเราก็รงนั้นไม่ได้แล้วก็เราก็ไปยืรับระหว่างนตากแดดแล้วก็แบบยืนตากแดดรับเออพลังกันแหละจำได้ใช่แล้วฝรั่งก็เดินผ่านแล้วก็เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าเขาให้พลังจริงนะกลับมาถึงอ่ะตอนแรกไม่มีมือถือเลยใช่ไหมพอกลับมาถึงได้มือถือมาก็โพสต์เลยก็ฟาดเลย เอออุ้ยพี่เตทันเอ้ยนี่เราเล่าไปถึงเดย์ที่ที่โทรศัพท์ตกยังไงอ๋อก็เดย์แบบแรกๆแหละที่เราไปมิวเซียมเราไปวิหารหนึ่งอ่ะแล้วเดย์แรกของเดย์ประมาณที่สองที่สามอะที่สามอะไรเงี้ยแล้วก็ทำมือถือตกแบบคือที่มือถือเอ่อตายในหน้าที่อ่ะมันตกแบบถามสกายว่ามันตกแรงมากมันดะแล้วคือพื้นอืมันเป็นพื้นแบบมหินอียิปต์อ่ะมันเป็นหิใช่นที่แบบว่าแล้วมันดังแบบดังมากจนคนอ่ะหันมามองกันหมดทุกคนอ่ะคนละแวกนั้นอ่ะคือมันตกแบบใช่ฟิลแบบ คือถ้าตกการตกปกติคือมันตกเอาขอบลงเอาอะไรลงมันก็จะแบบกระเด้งกระเด้งมันจะไม่เป็นไรนึกออกปะแต่นี่เหมือนตกแบบอืมพื้นผิวทั้งหมดอะจูบพื้นตรงๆทุกผิวสัมผัสอะแล้วแรงจริง มากอะคือตกแบบตุ๊บอะปกติคือถ้าโทรศัพท์ตกมันจะตึกอย่างเงี้ยแบบมีถ้าตึสองกๆก็สเต็ปอะจะไม่เป็นไรนึกออกปะแต่นี่คือแบบเอมันอมันแบบมันเหมือนฟิลคนที่กระโดดน้ำแล้วดังแปะแรงๆอะที่แบบว่ามันใช่ทุกผิวสัมผัสรับแรงหมดอะใช่เราอ่ะคือชอบมากที่พูดคือถ้ากับสกายว่าแบบตกบ่อยมากไม่เป็นไรหรอกเพราะนี่คือกระจกแบบนี้จะพอขึ้นมาอ้าว มันแรงดับเกินมันแรงแบบเกินใจจะรับไหวอ่ะแต่เอาถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆถ้าเปรียบเทียบตามหลักหินของอียิปต์หินที่ตกเนี่ยมันจะเป็นหินแกรนิตเพราะมันแข็งมากแต่ถ้าเป็นหินอะลาบัสตาจะไม่เป็นไรเพราะเป็นหินอาราบัสตา ที่ทะลุแสง เฮ้ยชอบเห็นอาราบัสตาชอบชื่ออะ เนาะน่ารักดี ก็บอกมือถือมาก็คงมือถือมันคงได้รับพลังมาเหมือนกันก็เลยหลังจากชุบชีวิตนั้นก็เลยโลกหลังความตายสงสัยว่าแบบใช่ไปเจออนูบิสแล้วก็ช่างหัวใจแล้วว่าหัวใจคุณเบากว่าขนนกหัวใจคุณไม่ไปต่อ เบากว่าขนนกแล้วก็เลยได้ไปต่อแล้วก็ได้รับพลังมาก็เลยโพสต์ฟาดคนที่แสดงความเห็นอย่างไม่เห็นปะเฮ้ยนี่ได้พลังมาจริงด้วยอ่ะแล้วพลังกลับมาแรมีเทพีงเลยอ่ะเทพีสงครามกลับมาแล้วเป็นเทพีชื่ออะไรนะเซ็กเมดกลับมาเป็นซิกเมตลงเลย ปุ๊บติดตัดฮัสซุบซุด 50อนูบิสเจ๋งมันก็ก็ก็ลืมก็จบวันก็จบวันเพลมิดเราไปดูแล้วก็สฟิงค์ด้วยพี่เตนั่งรถไปดูสฟิงค์ต่ออ๋อใช่ไฮไลท์แต่สฟิงค์คือไม่ค่อยเห็นอะไรเลยเนาะสฟิงค์เราได้มุมไม่ค่อยดีเนอะอืมจริงใช่แล้วก็ดูสฟิงค์แล้วก็จบวันแล้วก็อีกวันหนึ่งก็อีกวันหนึ่งเป็นวันที่เรา underrate มากๆก็คืออ๋อพิพิธภัณฑ์โบราณซึ่งกับอะไรนะกับอะไรนะมัสยิดป้าที่สวยๆเลยอะสมัสยิดวยเนอะชิปกับเดลชิปกับเดลชิคกาเดลอะไรประมาณเนี้ยแต่เราจำเป็นสอบ ชิปกับเดลจะได้จำง่าย ซึ่งประเด็นคือวันนั้นเป็นวันที่เรียนรู้เลยว่าแบบเกิดแต่กับกูๆอย่าจริงอะคืออย่าสบประมาททุกครั้งเออทุกครั้งที่สกายเข้าไปถ่ายคือเตจะชอบถ่ายสกายก่อนแล้วหลังจากนั้นก็บอกสกายเดี๋ยวถ่ายให้ซ้ำบ้างแล้วทุกครั้งที่พอแบบเป็นตาเตมันจะเหี้ยมันจะแย่ทุกครั้งเลยคือแบบเริ่มจากทางเปิดอะคือเป็นฝูงหมาใช่ปะแล้วสกายถ่ายกับฝูงหมาก็ถ่ายได้แล้วพอเตเข้าไปถ่ายหมาเดินมาจะกัด มันกัดมันจะกัดจริงคือไม่ได้จะกัดเล่นมันแบบมันร้องไงนะสกายมันแบบแล้วใช่ก็แบบร่ำอมันย่างเงี้ย โผล่อย่างนี้เลย ใช่แล้วมันแบบมันแบบให้รู้เลยว่าถ้าอยู่ต่อกูกัดแน่นอนคือแบบว่าอืมมันลุกขึ้นมาตอนแรกมันนอนเรียงกันหลายตัวมากแล้วสกายก็เข้าไปแล้วเตถ่ายให้อ่ะแล้วแบบพอเตเข้าไปถ่ายบ้างเอ้าคือตอนสกายถ่ายทำไมมึงไม่กัดแล้วเสร็จปุ๊บทุกครั้งอ่ะคือแบบพอตอนสกายถ่ายคนน้อยพอเตไปถ่ายคนมาเป็นฝูงแบบเยอะเยอะมากคือไม่ได้แบบมันซวยอ่ะแบบดูมีอันหนึงที่ใช่ในวิหารในมัสยิดแต่ที่ ตอนแรกสกายถ่ายแสงสวยมากพอที่เข้าไปปุ๊บเมฆมาบังแสงหมดเลยเบิร์ดเบิร์ดเลยนะเบิร์ดบัตเบิร์ดบัตวินมีเฮ้ยพี่เต้แต่จำได้ป่ะที่ไกด์เล่าบอกว่าที่เราแบบเฮ้ยคุ้นๆเอ้ยทำไมหมาอียิปต์มันคุ้นๆเหมือนหมาไทยเลยสุดท้ายคือไกด์บอกว่าหมาอียิปต์อะคือแบบเป็นเชื้อสายมาอันเดียวกับคุณทองแดงใช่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 หมาอี้ไปเชื้อสายเดียวคุณทองแดงใครทันคุณทองแดงบ้างครับใช่ก็เลยจะแบบดีดีไซน์ไม่ใช่ดีไซน์คล้ายๆกันนิสัยใช่แมแมวหมาอะไรเนี่ยคล้ายๆกันเดี๋ยวมะนาวที่เราคุยกันอะมะนาวก็จะมี
มะนาวเขาก็คล้ายๆมะนาวบ้านเราแบบผลไม้คือมันเป็นฟิลเมืองร้อนแหละก็แบบแต่มะนาวเขาโดดเด่นคือเขาหอมมากเลยเรากินซุปที่แบบอืมซุปอะไรนะสกาย ซุปคือมันเป็นร้านอาหารจีนใช่ไหมนะหรือเป็นอะไรนะไม่ที่ซุปใสๆอ่ะแล้วบีบมะนาวอร่อยมากคือแบบเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดที่หรืออืมมันไม่ใช่อาหารที่นี่อะสกายคือมันอยู่โซน Chinese food คือที่เราไปกินมันเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ที่เป็น international แต่ว่าความตลกคือเขาไว้ให้ใช้บีบน้ำซุปแต่นี่เราเป็นคนรักสุขภาพพี่เตเอามาบีคว้านหยิบใส่ถ้วยบมะนาวมาหยิบมะนาวเขาแบบบีบแล้วคือคั้นอยากกินมะนาวเพียวเพราะว่าจะอยากดีท็อกร่างกายใช่แล้วอีกที่หนึ่งมีน้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งกวนใช่ กวนกวนกวนน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยก็คือหมดแล้วบ้างก็เราก็ไปพิพิธภัณฑ์เก่ากันวันนั้น อีกวันซึ่งสวยมากแต่ว่าที่เราไปที่มัสยิดที่เตบอกสวยมากอะเตอุตส่าห์อุทิศฟิล์มเตรู้สึกว่าม้วนเนี้ยกูล้างมาแบบภาพสวยแน่นอนภาพเอดีอแน่นอนปรากฏฟิล์มที่ล้างออกมาเป็นฟิล์มที่คือเตไม่รู้ว่าเป็นฟิล์มที่แฟนคลับให้แล้วเป็นฟิล์มที่แบบฟิล์มคิคุอามีฟิลโนะเตอร์ป่ะอวกาศที่แบบเอว่าอคือเหมือนเขาแปะพวกแบบพระอาทิตย์พระจันทร์นักบินอวกาศมาในฟิล์มแล้วอ่ะพอถ่ายออกมาแล้วแบบมันก็มีเป็นปริ้นแปะมาในภาพอ่ะซึ่งมันไม่เข้ากันอ่ะคือถ้าเป็นถ่ายในกรุงเทพแล้วเป็นภาพพอร์เทรตก็คงสวยดีอะแต่อันนี้มันเป็นแบบมัสยิดแล้วก็มีนักบินอวกาศแปะอยู่แต่อะไรเงี้ยมันตลกอ่ะแบบไม่เข้ากันเลยอ่ะเซ็งทั้งที่นั้นเป็นที่ที่สวยที่สุดที่จะถ่ายฟิล์มอ่ะใช่แต่เดี๋ยวมาลงให้ดูเนาะเดี๋ยวลงให้ดูทุกคน แล้วก็เนี่ยก็จบวันนั้นก็เป็นวันที่เรา underrate ทุกที่เลยเนอะ underrate ทั้งมัสยิด underrate ทั้งมิวเซียมแต่ว่ากลายเป็นว่าทุกอย่างอืมสวยแบบสวยหมดชอบหมดเลยอะใช่มิวเซียมแสงสวยมากเลยสุดท้ายจำชื่อไม่ได้มิวเซียมมันสุดท้ายมิวเซียมโบราณทุกคนจำไว้ว่าชื่อคือมันคือมิวเซียมเก่าก่อนที่จะไปมิวเซียมเจมใช่อืมมีทั้ง2 ชั้นในตรงนั้นกว้างมากใช่เนี่ยก็อันนี้ก็ประมาณนี้ป้าที่หมดไหลก็ดีเนาะวันหนึงก็แล้วก็ไปตลาดครับก่อนจบวันไปตลาดไปตลาดตลาดแล้วก็ที่โฟโตเจนิกอะที่คนมาถ่ายรูปกันนี้ก็ที่เป็นใช่แล้วเราก็ไปซื้อสร้อยมาอีกสัก2-3อัน ใช่รูปเอาง่ายคือจะบอกทุกคนว่ารูปเรายังเหลืออีกประมาณสกายเราต้องรออยากให้คนรอดูรูปเพราะมันเหลือเยอะมากแต่เราไม่รู้จะลงหมดหรือเปเออล่าจะดูคิดว่ากันไหม6,000 รูปอะทั้งหมดอะแล้วยังมีรวมแล้วยังมีสตอรี่สกายที่แต่อยากลงอีกแต่ว่าแบบมันยังไม่ได้ลงเดี๋ยวค่อยลงนะทุกคนคลิปก็มีเยอะมากก็จริงถ่ายเยอะอยู่นะไม่รู้จะลงยังไงหมดอ่ะมันเยใช่อะอะแต่จำคลิปไอติมได้ที่ป่ะพี่เต้คลิปไอติมไอติอร่อยอะมคือไหนอะอะไรอะ ไอติม อ๋ออะที่มิวเซียมอร่อยอ๋อ อะ ไม่ก็อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจไม่จะกวนสกายจริงคือสกายเอาไอติมให้แต่กินใช่ปะคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วแต่เป็นคนไม่ได้ถนัดของหวานมากคือกินพอให้รู้ว่าอร่อยแล้วสกายก็เอามาให้แต่กินใช่ปะเป็นไอติมรสอะไรนะสกายรสฮาเซลนัทหรือว่าพิทาชิโอ something อะคือสกายเอามาให้แต่กินแล้วก็แต่ก็ตักกินแล้วสกายก็แบบเหมือนฟีลว่าหวังว่ารอดูผลว่าจะอร่อยไหมแต่กินอร่อยอร่อยเสร็จก็ถามสกายว่าถังขยะอยู่ไหน แต่มันน่าพี่เต้เนี่ยอืมอร่อยนะถังขยะอยู่ไหนอะ ไม่คือตั้งแต่จะแบบคิดแค่คำเดียวเราทิ้งไงเพราะเราเป็นคนไม่ใช่สายชอบกินของหวานคือแบบคืออร่อยก็อร่อยจริงแต่ก็อยากทิ้งแล้วอ่ะก็เลยเนี่ยแหละเดี๋ยวให้ลงคลิปให้ดูขำแต่ว่าไปเนี่ยก็คือแบบมีโควต้าขำหมูหลุดออกมาประมาณ1,000,000 ตัวจริงหมูตกบ่อยมากแต่เนี่ยเดี๋ยวรอทริปนี้พี่เตโดนสัตว์กัดไปกี่ชนิดพิมพ์มาลาอูพิมพ์มาดกี่ตัวฉันเบื่อที่จะใช้คำแปลแล้วเพราะมันผิดตลอดเลยนี่ใช่ใช่ป่ะวันสุดท้ายแล้วบ้านเราก็ไปตลาดแล้วก็กลับบ้าน ใช่แล้วก็ไปแอร์พอร์ตเลยอืมใช่ใช่โอเคก็จบวันจบทริปเนอะก็คร่าวๆมันจริงๆก็เจออีกเยอะแยะแต่ว่าแบบเดี๋ยวมันจะอาจจะลืมไปบ้างใช่อาจจะลืมแต่ถ้านึกอะไรออกจะมาพิมพ์ทวีตเล่าให้ฟังแต่เรารับพลังมาแล้วเพราะฉะนั้นใครบ้าบอยอย่ามายุ่งกับเรานะเราเราเป็นเราเป็นเซกเมนต์นะใช่พี่เตกำจัดไปแล้วตอนนี้แปลงร่างเป็นเทพเซตเราเรื่องเทพไหมเอาสิ่งที่เรารู้มาเรื่องเทพ เรื่องเทพคืออะไรบ้างนะ
เรื่องเทพอียิปต์โบราณเก้าองค์ที่สำคัญเทพราคือเทพผู้ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งใช่เป็นฟิลไม่แน่ใจว่าถ้าเทียบกับปกรณ์นำกับมิโทจิจะเป็นแบบไกอาหรือเปล่าก็เป็นเทพแบบเทพตัวแม่อะไรอย่างงี้ปะใช่แบบว่าทุกอย่างเกิดจากราราหรือเลเรียกได้สองอย่างราเรเทใช่พแล้วตอนหลังเขาจะไปเป็นแบบว่าคอลแลบกับเทพอามุนคือเทพอามุนแห่งการแบบเทพแห่งการแบบอืมสิ่งที่มองไม่เห็นเทพแห่งอะไรเงี้ยเป็นอยู่อีกเทพอีกเมืองหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วพอเขาย้ายเมืองหลวงไปที่ทีฟส์เขาก็เอาเทพที่เขานับถือจากอันแรกคือเทพราไปแบบคือจะรวมความเชื่อกันเพราะนึกออกเพราะว่าจะทิ้งอันไหนก็ไม่ได้เพราะแบบเหมือนก็เลยต้องผสานรักให้กลมกล่อม อืม ก็เลยกลายเป็นเทพอมุนเทพอมุนรา สักต้องมาแล้วหรือเปล่า ภาษานรักให้กลมกล่อมกำใช่ก็เลยเนี่ยแต่พอผสานเทพกับอมุนราแล้วก็แบบเหมือนเทพอมุนเขาก็มีแบบเขาเรียกว่านักบวชของเขาอะที่ต้องทำพิธีที่แบบว่าในการที่จะคอนเนคกับเทพอะเลยเหมือนเลยพอเทพอมุนราเป็นเทพใหญ่สุดปุ๊บอะเขาเรียกว่าความสำคัญของศาสนาจักรก็เลยขึ้นมาแบบมีอำนาจขี่กับกษัตริย์กับฟาโรห์เนี่ยก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยไม่ค่อยโอเท่าไหร่เขาก็เลยเหมือนแบบย้ายไปนับถือเทพพยายามจะสร้างเทพองค์หมายถึงว่าพยายามจะนับถือไอ้เทพองค์ใหม่ที่ชื่ออะไรนะเอเธนปะเอเธนประมาณนั้นนะแต่ว่าไม่สักเซเอสใช่ไหมเธนซึ่งแบบเป็นฟิลเทพแห่งแสงเป็นพระอาทิตย์เลยที่แบบคือเทพรายยังเป็นคนที่เป็นพระอาทิตย์เลยแต่นี่เป็นแบบเป็นพระอาทิตย์แบบพระอาทิตย์อะพระอาทิตย์ตะโกนอะอืพระอามทิตย์อะ เป็นแบบเป็นแสโอเคอะงเลยอ่ะสุดท้ายก็อืมก็อยู่ได้ประมาณ17 ปีอะไรเงี้ยป่ะ17-18 ปีก็ไม่รอดแล้วก็เลยกลับมาแบบใช่กลับมานับถืออมุนราใหม่อีกครั้งอืมใช่แล้วมีเทพอะไรอีกบ้างนะลึกใช่มีซึ้งมากฮอรัสมีฮอรัสโอซิอนูบิสริสคือพี่เซธโอซิริสใช่แต่งงานเป็นสามีของไอซิสไอซิสเป็นเทพไอเซธฆ่าซิสนี่โอซิริสเป็นเทพแบบความรู้นิดนึงป่ะเวทมนต์เทพแห่งความไอซิสใช่ไหมอืมไอซิสเหมือนกันแบบฮีลลิ่งป่ะแบบใช่เรื่องใช่เป็นแบบความรักเลยป่ะความรักด้วยเวทมนต์ด้วยเป็นเทพแห่งเวทมนต์ด้วยใช่เพราะว่าชีเป็นคนฮีลลิ่งประกอบร่างโอซิริสกลับขึ้นมาใช่ไหมหลัวชีเพราะหลัวชีโดนน้องชีฆ่าเป็นโดนชิ้นน้องฆ่าชิ้นใช่ไหมแล้วก็ฉีกร่างเป็นชิ้นๆชีก็เลยเอาร่างมาประกอบ อืใหม่มแล้วก็จากจากที่ปกครองโลกก็เลยให้ไปปกครองโลกหลังความตายแทนใช่แล้วลูกก็เลยขึ้นมาปกครองฮอรัส มาแก้แค้นแทนพ่อใช่ปะใช่ฮอลัสค่าจัดการใช่เสร็จก็สนุกดีเหมือนกันนะเรื่องเรื่องสนุกมากเรื่องเทพแล้วแบบว่าที่เราดูอ่ะพี่เตจำได้ไหมไอพิพิธภัณฑ์อันสุดท้ายอ่ะที่เราเห็นแบบอุ้ยกระเป๋านี้อุ้ยรองเท้านี้เฮ้ยมันเหมือนแบบแบรนด์แฟโอ้ชั่นใช่หมดเลยอ่ะใช่จำได้ใช่ใช่ว่าอันนี้แบบเซอจะบอกว่าร์ไพรส์มากมันมีพิพิธภัณฑ์สุดท้ายที่แบบว่ามันมีของที่เป็นพวกเครื่องประดับอิเซอรี่ของพวกฟาโรห์พวกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะมีหลายชิ้นมากที่เต้รู้สึกว่าเฮ้ยมันรีเลทกับโดยมีของหรือแบรนด์ไฮแบรนด์หลายๆแบรนด์หรือเอแม้กระทั่งอของไม่ต้องแบรนด์ก็ได้แต่ของแบรนด์ส่วนใหญ่ที่แบบเป็นกูเตอร์อะไรอ่ะก็เอาแบบอินสปิเรชันจากสิ่งนี้ไปเยอะมากอืมมีแหวนโรยเวทหนึ่งหรือแบบเหมือนกันเลยอ่ะคล้ายๆเลยแล้วก็มีกระเป๋าใช่จะได้ปะกระเป๋า กระเป๋าจำได้ที่เป็นที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆของเออเดี๋ยวที่เหมือนแบบส่งรูปให้ดูคล้ายๆของรวตปะใช่คล้ายๆที่เป็นทรังคล้ายๆทรังเหมือนเดทเลยอืมแล้วก็รองเท้าก็เหมือนโรกระเป๋ายเว่นะของยี่ห้อที่เป็นชื่อกษัตริย์ฝรั่งเศสอะใช่ปะใช่เออ14ใช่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 อุ้ยเขาบอกว่าอย่าเราอ๋อมีคนทักก็บอกว่าโดนอย่าลืมเล่าเรื่องโดนจับตุ๊กตาคือมีอ๋อเพื่อนคนหนึ่งที่ไปใช่เฮ้ยปะเราไปเล่าที่ไหนคืออ่ะเราเคยเล่าเหรอก็รู้ไม่ได้ไงอ่ะ ไม่คนเพื่อนทักเพื่เพื่อนทักมาอนเพื่อนร่วมทริปเราเหรอเพื่อนทักมาคือเพื่อนทีมเราเนี่ยซื้อ กูทุกทีเลยกูซวยตลอดเลยเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยซื้อตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาแบบเป็นแมแมวปะวไม่ใช่อนูบิสใช่รูปปั้นปะแมวแบบรูปปั้อืมนแมวมาใช่ไหมแล้วเขาก็ไม่อืมรู้จะไปไหนแล้วกระเป๋าเต้เป็นคนกระเป๋าใหญ่ก็เขาก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเต้ปรากฏเต้กับสกายก็คือคือเราสองคนจะเป็นฟิลเดินดูพิพิธภัณฑ์นานกันอินอยู่นานกันสองคนที่เหลือเขาจะแบบเหมือนเขาไม่ได้อยู่นานเขาก็จะแบบดูแป๊บเดียวเขาจะแบบไปนั่งรอคาเฟ่คอฟไปขึ้นรถฟี่ช็อปอะไรเงี้ย อืมเสร็จปุ๊บพอเตะกับสกายแบบเหมือนพอถึงเวลาที่ต้องออกแล้วอ่ะก็เดินออกจากพิพิธภัณฑ์แล้วเขาก็ตรวจกระเป๋าแล้วเขาก็ติดแล้วเขาก็เรียกเตไปสกายจะผ่านอืมไปแล้วเหลือเตแล้วเตก็เฮ้ยอะไรอ่ะปรากฏเขาก็หยิบนี่ออกมาแล้วเขาก็ถามว่าเนี่ยเราขโมยออกมาจาก เออขโมยออกมาจากพิพิธภัณฑ์เขาซึ่งเออนี่ก็รีบแบบ
แบบดีเฟนเลยบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นี่แบบไอบอสมา ซูเว ไอ เนีย บอสมา yesterday แบบอย่ามาไม่ใช่ของนั้นแล้วเขาก็เลยเอาไปส่องดูเงี้ยเหมือนเขาคิดว่าเราจะขโมยของในพิพิธภัณฑ์นั้นไปอ่ะแบบเฟกเฟ จริ ก ง เขาบอกเฟก เฟก สักพัก เฟก ตรวจสอบเขาก็บอกของปลอมเขาก็เล แย่ ย กว่าเดิม อื เฟ ม ก นั่นแหละเขาก็เลยปล่อยตัวมาเฮ้ยมีแต่เรื่อง เกิดเรื่องทุกวันเลยเนาะ นี่ไม่รู้ตกหล่นเรื่องอะไรแต่ว่าก็ประมาณนี้ เกิดแต่กับ เกิด นี่ กับ แหละ เจ มีคนบอกว่าหนูฟังตั้งแต่หนูเรียนปอตรีตอนนี้จบปอโทแล้วค่ะ จริงเหรอมันนานมากกว่าตอนนี้เราเล่ามาเป็นชั่วโมงปะ น่าจะชั่วโมงแล้วปะสกาย ชั่ กิ วน โมง ข้าว แล้ว อย่างนั้นนี่ไม่ได้กินข้าวเย็นเลยอะเดี๋ยวกินข้าวทุก เมื่อกี้ถือว่าเป็นข้าวอะไรอะที่เราตอนหลังยิม ที่ อะ เรากิน เที่ยง เรากินกันเป็นข้าวอะไรอะแล้วแต่เรากินหลังเที่ยง เที่ย ตั้ ง งเยอะปะ ลันช์น่าจะลันช์เช้าเที่ยง ตอนนี้ก็สกายก็ได้ปักหมุดของเฮ้ยนี่อันนี้มีเหมือนสกายเลยอะที่เป็นแบบแผนที่ที่ไว้ดูว่าเราไปประเทศไหนมาแล้วแล้วขูดๆอะที่ปักหมุด นั่นแห อะ ละปักหมุดล่า ที่ ขุ เป็น น ทรั แผ พ น ย์ใน ที่ อี ว่า ยิปต์อะเนาะ ไม่แต่ไม่ใช่ของเป็นของโลกเป็นของแบบเป็นของ อ๋อ ส่วน ของ ก ทั้ง ลาง โล อะ ก ที่บอกว่า ถ้าเราไปประเทศไหน เออ เราก็คือให้ขู ก็ ด จะ ๆไว้ ปัก อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราต้องไปเดี๋ยวต้องหาทริปแบบไปกันใหม่ ใช่เอาแบบลำบากเนาะพวกเราไม่ค่อยชอบอะไรสบาย ใช่รถสบายมันไม่ใช่พวกเรา ๆจริง เดี๋ยว โอเค คราวหน้า ทุ หาก ค ส น มาชิกไปด้วย เดี๋ยวครั้งหน้าจะแบบครั้งหน้าจะต้องมีเพราะว่าครั้งนี้มันมีความฉุกละหุกด้วยแหละเนอะ ใช่ แต่คือไปทริปอะไรอย่างเงี้ยคือรู้เลยนะว่าแบบกลับมาไม่รักกันมากขึ้นก็เกลียดกันมากขึ้น กลับมา คื ถ้า อ ไม่ ทุก มี อย่า ท ง ริป มัน ต่อ เป็น ไป ถ้าไม่มีทริป ใช่ ต่อไปก็ unfollow กันไปเลย จริง คือแบบทุกวินาทีคือเทพเซกเมตพร้อมลงประทับจุติร่างคุณน่ะ เซกเมนต์มาบ่อยพอๆกับเทพีแอรินมีเทพีแอริน ไม่ใช่พี่อาริน เทพีหมู แล้วก็เทพีเซกเมนต์มีสามเทพที่เราไปเจอที่นั่น อ๋อตือบอยไก่ไม่ได้อยู่ที่ประเทศนู้นเหรอทำไมมาอยู่อียิปต์ ได้มีตือปอยก่ายมีเทพีแอรินแล้วก็เซกเมนต์ ใช่ ประมาณ ประมาณนี้ทุกคน โอ้ยครับทุกคนก็ทุกคนน่าจะย่อยหมดแล้วก็ฝันดีนะครับทุกคน ใช่อันนี้เราจนได้หลับแล้วไงกินข้าว เอ้ย ย่ ส อย กายจะลง หลับ รูปป่ะเดี๋ยวไปลงรูปกันป่ะ2 ทุ่มแล้วคนจะดูอยู่ ได้ ป่ะ ทุกคนอยากดูที่ไหนอะจากที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ย โหวตมาว่าอยากดูที่ไหนเราจะไปละดูอะไรอูฐไหมดูอูฐไหม ดูอูดไหมหรือจะเอากิน เหมือนเรา กินอูดไหม day ผม 3 พี่เตไออูดอะไม่จบแค่นั้นลืม แล้วระหว่างทางอะที่สวนกับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นอะอูดตด โอ้ เหม็นมาก บ้าเป็นคืออูฐถามจริง ตรวจภายในบ้างปะคือทั้งฟัน ทั้งอะไรกินก็กินแต่พืชปะจะมาเหม็นเลยขนาดนั้นน่ะ จริงไม่แต่ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าน้องอยู่แต่ในทะเลทรายอาจจะดีไฮเดรตร่างกายอาจจะขาด ใช่ น้ำ ใช่ ก็ แต่ เลย พยายามโปรเทคนะโปรเทคอูดนะอย่าบูบี้ มันตดน่าเกลียดมากเหม็นมาก อูดกัดมีคลิปไหมคะคือคุณอยากเห็นความลิปชุบหลายหุยของพี่ผมเหรอ ตอมเนี่ยขี้อูดได้กันเอาลงอะไรดีสกายลงรูปอะไรกันดี อูดไหมอูดหรืออะไรดีอะอูดหรือบอลลูนเหรอเขาบอกบอลลูนก็อยากดูอูดนี่กี่โมง อูดกี่วะ 2 ทุ่มนะ บอลลูนบอลลูนมันรูปเยอะมากจนแบบมันเลือกนานปะหรือ เลือก ว่าเรา ยากมาก หรือจะลง หรือวันนี้ ลง เอากล้องฟิล์มไหมกล้องฟิล์มไหม ฟิล์มไหม ไม่ต้ ฟิ อ ล์ ง ม เลือกเยอะฟิล์ม นี่ส่งให้ อ สกายหมดแล้วปะ เยอะมาก ส่งให้หมดแล้วนี่ส่งให้หมดแล้ว คิดว่าน่าจะหมดละเหลือพวกรูปวิวอะไรเงี้ยพี่เตย เดี๋ยวส่งรูปวิวเพิ่มให้ เอาอะไรดีอะหรือพรุ่งนี้ไงดี หรือพรุ่งนี้ไหมเอาวันนี้ลงรูปวิวก่อนไปก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวรูปคนค่อยลงพรุ่งนี้ วันนี้ดึกแล้ว วันนี้ขี้เกียจละ คำว่าดึกแล้วกับขี้เกียจแล้วคือความหมายเดียวกันปะ เราพยายามจะทำให้เป็นความหมายเดียวกันแต่จริงมันก็ โอเค ได้ โอเคได้ ทุกคนไปก่อนไปกินข้าวก่อน โอเคบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายสกาย เจอกันพี่เตยสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ